เขาจะแนะนำเราด้วยนะครับให้แวะชาร์จตรงนี้เราดูให้แวะชาร์จที่ไหนค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยจะอยู่ 11.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับขับที่ความเร็วสูง110-120ถึงแม้จะไม่ได้เปิดไฟสูงขึ้นมานะครับระยะที่มองไปเห็นเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยนะครับพอจะเข้าโค้งก็ชะลอความเร็วลงมาเหลือต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับทีนี้พอมันยกขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นไฟที่ส่องลงมาด้านท้ายรถหลังคากระจกเขากันความร้อนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเวลาเร่งออกตัวนี้มันค่อยๆออกแบบสมูทนะครับถึงแม้จะออกตัวในโหมดสปอร์ตเนี่ยเพิ่ง3นาทีนะครับแบตเข้ามาแล้ว 10% กำลังไฟขึ้นไปสูงสุดที่288กิโลวัตต์ดูค่อนข้างโล่งดีนะครับหากว่าต้องมาเปิดซ่อมหรือเซอร์วิสเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็มองลงไปเห็นคอมแอร์อยู่ตรงนั้นโล่งๆเลยสวัสดีครับที่อยู่ด้านหลังผมตอนนี้คือ Xpeng G6 รุ่น Long Range นะครับคราวที่แล้วเนี่ยพาขับรุ่น Standard จากกรุงเทพไปหัวหินหลังจากที่ลงคลิปไปเนี่ยหลายคนก็ขอมานะครับให้ขับทางไกลกรุงเทพเชียงใหม่แล้วก็ขึ้นเขาข่าวนี้มาแล้วนะครับสำหรับสเปคคันนี้นะครับพละกำลังที่ให้มาเนี่ย285แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่440นิวตันเมตรสามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดที่625กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC แบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยขนาดอยู่ที่ 87.5 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับรับกำลังไฟ DC ได้สูงสุดที่280กิโลวัตต์แล้วก็สามารถชาร์จ AC เนี่ย3เฟสได้สูงสุดที่11กิโลวัตต์นะครับในส่วนของราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,599,000 บาทวันนี้เราจะได้ทดลองการใช้พลังงานในความเร็วต่างๆนะครับแล้วก็ดูว่าการเดินทางกรุงเทพเชียงใหม่คราวนี้เราจะใช้เวลาชาร์จระหว่างทางเท่าไหร่สำหรับสิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือถุงปูนวันนี้เราเอามาทั้งหมด12ถุงนะครับเพราะว่าผมเดินทางคนเดียวก็เพิ่มขึ้นมาอีก2ถุงเพื่อชดเชยกับน้ำหนักของเชงนะครับเพราะว่าเขาติดงานก่อนออกเดินทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราบรรทุกถุงปูนมาทั้งหมด12ถุงนะครับวันนี้เพราะว่าเชงไม่ได้เดินทางไปด้วยด้านหลังเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด6ถุงแล้วก็บริเวณที่วางเท้าผู้โดยสารด้านหลังมีอีก4ถุงที่วางเท้าผู้โดยสารด้านหน้าอีก2ถุงนะครับแล้วก็มีกระเป๋าเคบินไซส์แล้วก็กล่องเนี่ยประมาณ 3-4 กิโลกรัมนะครับอันนี้เป็นยาทาแก้น้ำกัดเท้านะครับที่ทางเชียงใหม่เขาน้ำท่วมอยู่พอดีผมก็เอาตัวยานี้ไปบริจาคให้เพิ่มนะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะมีที่เก็บของอีกนิดหน่อยนะครับเก็บพวกอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินซึ่งไม่ได้ลึกมากนะก่อนออกเดินทางเรามาดูที่หน้าจอด้านหน้าคนขับนะครับโอโดมิเตอร์เนี่ยจะเห็นว่ามีเขียนว่าหลังการชาร์จนะครับพอเราชาร์จเสร็จเนี่ยตรงนี้จะรีเซ็ตเป็น0กิโลเมตรแล้วก็บรรทัดล่างโอโดมิเตอร์ก็คือระยะรวมทั้งหมดที่คันนี้วิ่งมาตั้งแต่ออกจากโรงงานนะครับที่ด้านบนเนี่ยตั้งแต่เริ่มอันนี้ถ้าเราจอดรถแล้วก็กลับมาขับใหม่มันจะรีเซ็ตเป็น0กิโลเมตรแต่ตรงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันไม่รีเซ็ตตามนะครับไม่แน่ใจว่าเขาคำนวณจากระยะทางกี่กิโลเมตรที่ขับมาก่อนหน้านี้นะครับโดยปกติถ้าตรงเนี้ยสามารถรีเซ็ตเป็น0ได้เราก็ยังพอเข้าใจว่าเขาใช้ระยะทางตรงนี้แต่นี้มันเป็น0แล้วแต่อันนี้มันไม่รีเซ็ตตามแล้วก็มาดูที่หน้าจอกลางนะครับที่เมนูการชาร์จและการเลิกชาร์จเนี่ยเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเป็น WLTP กับ Dynamic เนี่ยจะคำนวณตามการใช้งานก่อนหน้านี้นะครับส่วน WLTP เนี่ยก็อิงตามมาตรฐาน WLTP เลยคันนี้ถ้าตามมาตรฐาน WLTP เนี่ยระยะทางที่วิ่งได้จะอยู่ที่570กิโลเมตรนะครับถ้าชาร์จแบตเต็ม 100% พอกดดูที่ WLTP เนี่ยระยะทางตอนนี้เหลือ569กิโลเมตรมาดูที่แผนที่เดี๋ยวเราลองซูมเข้าซูมออกดูนะครับเนี่ยการซูมก็ทำได้ค่อนข้างสมูทนะครับจะมีบางครั้งไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่ามือเรามันไม่ติดดีหรือเปล่านี่เวลาที่มันติดเนี่ยมันก็ลื่นเลยนะครับเมื่อกี้จะเห็นว่ามีบางช่วงที่ขยับแล้วก็มันสุดเนี่ยคือเขาอาจจะจับตำแหน่งนิ้วของเราได้ไม่ครบ2นิ้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับช่วงที่มันซูมไม่ได้แต่ถ้าเราทัชติดแล้วเนี่ยก็ลื่นอยู่นะครับเนี่ยอันนี้ก็ลื่นดีแล้วก็พอเราผูกแอปกับมือถือแล้วเนี่ยเราสามารถกดค้นหาที่แอปนะครับแล้วก็ส่งโลเคชันไปหาแมปในตัวรถเราได้อย่างเช่นตอนนี้ผมกดนำทางให้ไปที่
ปั๊ม PT จังหวัดตากแล้วก็จะกด Send to Vehicle มันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอตรงนี้นะครับแต่พอเวลาเรากดโอเคเนี่ยมันจะชอบกลับออกมาที่หน้านี้ก็ต้องกดกลับเข้าไปที่แมปใหม่อีกทีนึงก็จะบอกนะครับว่าเนี่ยเราไปถึงใช้เวลา4ชั่วโมง50นาทีแบตเตอรี่เราจะเหลือเมื่อไปถึงเนี่ยวิ่งได้ต่ออีก187กิโลเมตรสำหรับเมื่อกี้เรากดไปที่ตากอันนั้นแบตเตอรี่มันพอที่จะวิ่งไปถึงนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกที่เป็นที่เชียงใหม่ Moose Hotel นะครับรอเขาคำนวณแป๊บหนึ่งก็จะมีเส้นทางให้เลือกแล้วก็บอกว่าระยะทางไม่เพียงพอนะครับเรากดตรงนี้ที่เป็นรูปเหมือนชาร์จแบตนะครับเขาจะแนะนำเราด้วยนะครับให้แวะชาร์จตรงนี้เราดูให้แวะชาร์จที่ไหนประมาณนครสวรรค์นะครับเนี่ยพ้นจากเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ไปละเขาก็บอกเลยนะครับว่าให้เราชาร์จจาก 51 ถึง 86% เนี่ยใช้เวลาประมาณ21นาทีกำลังไฟที่ชาร์จเนี่ย114กิโลวัตต์นี่น่าจะเอาสเปคของรถคำนวณกับตู้ชาร์จเลยนะครับเพราะว่าโดยปกติตู้ของ EV Station เนี่ยมัน120กิโลวัตต์ก็ต้องเป็นรถที่เป็น800โวลต์ที่จะชาร์จได้เต็ม120กิโลวัตต์นะครับส่วนคันนี้แรงดันไฟจะอยู่ประมาณ500โวลต์ไปปลายถึง600โวลต์นะครับบอกเลยว่าชาร์จที่กำลังไฟ114กิโลวัตต์ใช้เวลา21นาทีแล้วก็บอกเรานะครับว่าขับยาวไปถึงที่ Moose Hotel เนี่ยแบตจะเหลือ 9% แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับผมลองกดดูแล้วเลือกได้นะครับว่าจะให้ระดับแบตเตอรี่ที่ต่ำสุดเมื่อไปถึงจุดชาร์จเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตรงนี้ให้ไปถึงปลายทางเนี่ยเหลืออย่างน้อยกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ก็จะเห็นว่าไปถึง Moose Hotel เนี่ยแบตเหลือ 9% นะครับแต่ว่าไอ้ตรงจุดที่เขาให้แวะชาร์จเนี่ยแบตเราเหลือตั้ง 51% เลยก็ตั้งค่าได้หลายอย่างนะครับค่อนข้างดีเดี๋ยวเราลองกดนำทางไว้ด้วยก็ได้ว่ามันจะตรงขนาดไหนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมกดไปแค่ตากดูดีกว่าตอนนี้กดไปที่ตากนะครับบอกว่าจะเหลือ187กิโลเมตรแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับว่าพอเราขับไปถึงที่ตากเนี่ยแบตเตอรี่ที่เหลือบนหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นว่าวิ่งได้กี่กิโลเมตรตอนนี้ผมกลับมาตั้งเป็น WLTP ไว้เดี๋ยวขอตั้งเป็น NEDC ดูนะครับเขาจะแก้ตามหรือเปล่าแล้วก็กลับออกไปดูที่แมปอันนี้ก็ยังบอกว่า180นี่ไงเพิ่มขึ้นเป็น211กิโลเมตรละโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราดูนะว่าตอนที่ขับไปถึงที่ตากเนี่ยระยะทางนี้จะต่างกันกับที่เขาบอกตรงนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเวลาพวกแผนที่คำนวณเขาอาจจะอิงที่ความเร็วสักประมาณ80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งระหว่างทางเนี่ยเราอาจจะมีใช้110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมาดูกันนะครับว่าแผนที่ที่เขาคำนวณเนี่ยมันใกล้เคียงหรือเปล่าชิดขวาแล้วชิดซ้ายพอเรากดนำทางไว้ด้วยเนี่ยเขาก็จะคอยพูดบอกเรานะครับเนี่ยพูดบอกอยู่เรื่อยๆแล้วก็เสียงเนี่ยดังออกมาจากบริเวณที่รองศีรษะนะครับมีลำโพงอยู่ในนี้ด้วยอีก500เมตรชิดขวาไปทางดินแดนบอกละเอียดมากเลยนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบก็ต้องปิดเสียงที่เขาบอกไว้ก็คือเรากดเข้าไปในนี้ได้กดที่ตรงนี้นะครับที่เป็นรูป setting มันจะมีเขียนว่าออกอากาศเนี่ยเราก็ปิดไว้เลยได้นะครับตอนนี้เราขับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้ Adaptive Cruise Control ความเร็วบน GPS จะอยู่ประมาณ96ถึง97กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้เพิ่งขับมาได้37กิโลเมตรนะครับสุดโทเวพอดีแล้วก็มาเจอรถติดนะดูจากพื้นแล้วฝนเพิ่งจะหยุดไปนะครับแล้วก็จากทางด้านนอกตรงนู้นคือน้ำท่วมอยู่ไม่แน่ใจว่าที่รถติดเนี่ยเพราะน้ำท่วมหรือเปล่านะครับพอจะทราบสาเหตุของรถติดแล้วนะครับที่เลนขนานน่ะน้ำท่วมเลยนะครับก่อนเรามาถึงน่าจะฝนตกหนักใช้ได้แล้วก็บริเวณเนี้ยตรงนี้ถนนก็เริ่มแห้งแล้วนะครับน่าจะติดไปอีกสักระยะหนึ่งเลยอันนี้ดูจากในแผนที่นะครับระหว่างที่รถติดเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูหน้าจอด้านหน้าคนขับไปด้วยนะครับก็จะเห็นรูปจำลองรถรอบๆข้างเราเลยนะอันนี้
แตะพวงมาลัยไว้เบาๆก็ยังเตือนนะครับนี่แล้วก็ที่จอกลางก็เหมือนกันนะครับสำหรับที่จอกลางเนี่ยเราสามารถหมุนดูได้เลยนะครับเห็นรถทั้งด้านข้างด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังถ้ามีมอเตอร์ไซค์ผ่านมาบางทีก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับมอเตอร์ไซค์ก็จะเห็นเป็นจักรยานก็มีแล้วก็ที่ตรงนี้นะครับมีจุดหนึ่งนะครับที่เมนูเนี่ยมันจะทับซ้อนกันอยู่ก็คือปุ่มบนนี้ซึ่งเวลาที่เราไม่ได้ใช้ Adaptive Cruise Control เนี่ยมันจะเอาไว้ทั้งปรับข้อมูลตรงนี้ก็ได้ปรับพวกแอร์ก็ได้นะครับที่ปุ่มตรงนี้เอาขึ้นลงปรับอุณหภูมิทีนี้ถ้าเรากดค้างนะครับมันจะเป็นการเซตค่าตรงหน้าจอนี้เนี่ยพอผมกดค้างเราจะหมุนขึ้นลงเพื่อเลือกข้อมูลตรงนี้ได้แล้วก็ปุ่มซ้ายขวานี้นะครับเดี๋ยวลองดูเนี่ยมันจะเอาไว้เปลี่ยนระหว่างแผนที่กับโหมดการขับขี่อัจฉริยะได้ที่โชว์เป็นรูปอันนี้แต่มันทับซ้อนกันอยู่กับ Adaptive Cruise Control นะครับเพราะว่ามันเป็นปุ่มเอาไว้ปรับระยะห่างจากคันหน้าด้วยเวลาที่เรากดเปลี่ยนซ้ายขวาเนี่ยมันก็มาโดนการปรับตั้งค่าของระยะห่างจากคันหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองกดที่ฝั่งด้านขวาแทนเราต้องใช้ด้านขวาแทนนะครับที่ปุ่มด้านขวาเนี่ยถ้ากดที่ด้านขวาจะไม่เป็นไรถ้าเราไปกดที่ปุ่มด้านซ้ายซึ่งมันเป็นการปรับระยะห่างจากคันหน้าเวลาที่เราใช้ตัว Adaptive Cruise Control อยู่นะครับแล้วก็ที่ผมเคยถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะคือทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยเขาสามารถปรับเลือกได้เหมือนกันเลยนะครับเราต้องกดค้างก่อนเราก็จะเลือกได้เนี่ยว่าต้องการจะดูอะไรนะครับจะเอาความเร็วมาอยู่ด้านซ้ายก็ได้แล้วเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมาไว้ด้านขวานี้ก็ได้นะครับตอนนี้เราอยู่บนถนนสายเอเชียแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 90% พอดีนะครับวิ่งมาแล้วเกือบ65กิโลเมตรก็จะมีช่วงบนโทเวย์เนี่ยที่ใช้ความเร็วสักประมาณ110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกนั้นก็จะเป็นตามสภาพจราจรนะครับในเมืองช่วงรถติดแล้วก็รถติดหลังจากที่เราลงโทเวย์ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ 1% วิ่งได้ตั้ง6กิโลเมตรเนี่ยช่วงขับในเมืองผมก็สังเกตดูเหมือนกันนะครับแบตเตอรี่ 1% ก็วิ่งได้สักประมาณ6กิโลเมตรเลยประหยัดใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เรามาดูที่กราฟบนหน้าจอนะครับสำหรับระยะทางตั้งแต่เริ่มต้นก็คือตั้งแต่ขับออกมาจากเซ็นทรัลพระราม3ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 14.4 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรซึ่งจุดที่ยังไม่แน่ใจตอนนี้ก็คือค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตรงนี้ที่มันไม่ยอมรีเซ็ตตามนะครับเดี๋ยวผมวิ่งได้สัก100กิโลเมตรเนี่ยผมจะเอาเทียบกับกราฟบนหน้าจอที่มันเป็น100กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับว่าค่าตรงเนี้ยมันจะตรงกันหรือเปล่าถ้ามันตรงกันเนี่ยก็พอเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับว่า100กิโลเมตรที่เราวิ่งมากับไอ้ตรงตั้งแต่เริ่มต้นตรงเนี้ยถ้าค่ามันตรงกันก็แสดงว่าเขาเอาตัวเลขตรงนี้มาคำนวณนะครับช่วงจากเนี่ยที่เราเข้ามาถนนสายเอเชียจนวิ่งไปถึงนครสวรรค์เนี่ยระยะทางเกือบ200กิโลเมตรมันเป็นทางตรงแล้วก็ราบๆเลยนะครับมีถนนตั้ง4เลนทำให้เวลาที่เราจะทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอย่างเช่นสมมติขับ90ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีช่วงที่ถนนโล่งนะครับแต่ถ้าให้ผมเทียบกับเวลาที่ขับไปทางภาคอีสานทางสระบุรีหรือขับลงใต้เนี่ยเส้นพระราม2เราก็จะเจอแบบรถเยอะๆรถติดๆนะครับกว่าจะวิ่งผ่านหัวหินไปก็จะเริ่มเจอทางที่มันเป็นเนินละถ้าเทียบกับเส้นทางเนี่ยผมค่อนข้างชอบทางนี้นะเพราะว่าช่วงเนี้ยเราเอาไว้เทสค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานได้แล้วก็เวลาที่ผมทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยจะทดสอบโดยการใช้ Adaptive Cruise Control เป็นหลักนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะได้มาตรฐานก็คือเราจะไม่ให้มีการรีเจนระหว่างที่ทดสอบเลยคือให้มันโล่งๆอยู่ด้านหน้าตลอดเพราะว่าถ้าเราทดสอบแบบให้มันมีการรีเจนเกิดขึ้นเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้ขับไปมีการรีเจนค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันก็จะต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องคอยหาช่วงที่ลดลงจริงๆแล้วก็ใช้ความเร็วคงที่เพื่อที่จะได้เอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนั้นเนี่ยเปรียบเทียบกับคันอื่นๆได้ถ้าเกิดเราเทสแบบนี้ครับขับไปมีรถชะลอพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยครับถ้ามีการชะลอโดยการใช้รีเจนเมื่อไหร่เนี่ยการใช้พลังงานมันจะประหยัดลงทันทีนะครับตรงนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผม
ทดสอบการใช้พลังงานโดยใช้ Adaptive Cruise Control นะครับ ซึ่งเวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ยมันก็จะประหยัดกว่าการที่ใช้งาน Adaptive Cruise Control แบบถนนโล่งๆคือในรถไฟฟ้านะครับถ้าเราจะขับให้มันใช้พลังงานเยอะๆเนี่ยจะต้องขับสักความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ขับแบบแช่นะครับไม่ได้มีแบบการแตะเบรกระหว่างนั้นเพราะว่าสมมุติเราขับ120เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเริ่มกินไฟแล้วก็แช่ไปเลยไม่มีรถด้านหน้าอันเนี้ยมันจะกินพลังงานตลอดไม่มีการรีเจนกลับเข้าแบตเตอรี่แต่ถ้าสมมุติเราขับมา120เดี๋ยวเบรกมันก็จะประหยัดลงนะครับเนี่ยดูจากกราฟก็ได้เห็นไหมกราฟก็ตกลงนะครับก็รีเจนไฟเข้าแบตแล้วก็เรากลับมาดูที่แผนที่อันเนี้ยแผนที่ก็คำนวณแบตที่เหลือนะครับที่จะไปถึงตรงปลายทางที่จังหวัดตากในรถไฟฟ้านะครับถ้าแผนที่ที่นำทางมากับรถเนี่ยสามารถคำนวณแบตที่ไปถึงปลายทางได้ด้วยเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากนะครับอย่างเช่นตอนเนี้ยตัวแบตเตอรี่ที่จะไปถึงเนี่ยคำนวณใหม่ตลอดนะครับถ้าผมขับเร็วขึ้นอันนี้ก็จะบอกว่าเหลือแบตน้อยลงตอนนี้บอกว่าเราจะไปถึงที่ตากเนี่ยแบตจะเหลือ215กิโลเมตรนะครับก็ยังใกล้เคียงกับตอนที่ขับออกมานะตอนนั้นเรากดนำทางมันก็จะบอกว่าไปถึงปลายทางแบตเตอรี่เหลือ211กิโลเมตรถ้าเผื่อระหว่างทางเนี่ยเราขับเพลินๆนะใช้ความเร็วสูงก็แค่คอยสังเกตที่ตรงนี้ถ้ามันบอกว่าไปถึงแบตจะเหลือน้อยเกินไปเนี่ยเราก็ขับให้ช้าลงนะครับแล้วก็อย่างที่ได้กดดูตอนก่อนที่เราจะออกเดินทางนะเขาสามารถเลือกจุดชาร์จระหว่างทางให้ด้วยถ้าแบตเตอรี่ที่จะเดินทางไปถึงเนี่ยมันไม่พอนะครับก็ถือว่าโอเคนะแต่ก็ติดอย่างนึงแหละตรงที่ว่าพอผมกดหาตำแหน่งปลายทางบนหน้าจอเนี่ยมันเซิร์ชแล้วไม่ค่อยเจอนะครับขณะที่ว่าผมกดเซิร์ชชื่อโรงแรมที่เชียงใหม่เนี่ยที่เราจะไปพักวันนี้ก็หาไม่เจอนะครับต้องกดส่งโลเคชั่นจากในแอป Xpeng ในมือถือเราเนี่ยเข้าอันเนี้ยจะใช้งานง่ายกว่าถนนที่เราขับอยู่ตอนเนี้ยเส้นแบ่งเลนเขาจะทำมีเป็นขีดไว้ด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้าเนี่ยผมลองใช้งานตัว Xpilot เนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับตอนนี้กลับมาใช้งานได้แล้วเดี๋ยวรออีกทีเวลาที่เจอเส้นแบ่งเลนแล้วมันมีขีด2แบบนะครับทั้งตรงๆแล้วก็แนวขวางเมื่อกี้มันจะมีบางช่วงที่เรากดใช้งาน Adaptive Cruise Control แล้วมันใช้ไม่ได้นะครับตอนแรกผมก็สงสัยทำไมมันเปิดใช้งานไม่ได้ตอนนี้เราวิ่งมาได้103กิโลเมตรนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าจะดูที่ระยะทาง100กิโลเมตรพอดีปรากฏว่าลืมนะเราวิ่งมาแล้ว103กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรอันนี้เป็นของทริปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับทีนี้เรามาดูที่กราฟการใช้พลังงานของ100กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับก็จะอยู่ที่ 14.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเหมือนกันเลยนะก็แสดงว่าตัวเลขบนหน้าจอนี้ก็น่าจะเชื่อถือได้นะครับว่าเป็นตั้งแต่เริ่มต้นที่วิ่งมา100กิโลเมตรเดี๋ยวเราดูช่วงที่ขับไปได้ปริมาณกิโลเมตรที่เยอะขึ้นไปอีกนะครับว่าตัวเลขตรงเนี้ยมันจะต่างกันกับกราฟ100กิโลเมตรที่ผ่านมาสักขนาดไหนถ้ามันดันไปเท่ากันเนี่ยก็แสดงว่าใช้ค่าของ100กิโลเมตรที่ผ่านมาที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยบน GPS จะอยู่77กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เรามาดูที่กราฟการใช้พลังงานนะครับนิ่งๆเลยผมใช้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นระยะทาง 2.5 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยจะอยู่ 11.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าวิ่งด้วยค่าเฉลี่ยเนี่ยหารกับปริมาณแบตเตอรี่ที่ 87.5 กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณ760กิโลเมตรเลยนะครับวิ่งได้เยอะมากแต่เราต้องขับแบบทางที่เป็นทางราบๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ความเร็ว80ไปเรื่อยๆถือว่าวิ่งได้เยอะมากนะขับ80นี่เผลอๆวิ่งยาวไปถึงที่เชียงใหม่โดยไม่ต้องชาร์จก็ได้เลยวันนี้ตั้งแต่ขับออกมานะครับก็แทบจะไม่มีแดดเลยนะอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่30องศานะครับ
แล้วก็ไม่แน่ใจในกล้องตัวนี้จะเห็นอุณหภูมิแอร์ที่ผมเซตหรือเปล่า25 องศานะครับปกติเนี่ยขับผมจะตั้งแอร์อยู่แค่20 ถึง 22คือไม่รู้ว่าเพราะวันนี้อากาศข้างนอกมันเย็นลงด้วยหรือเปล่าขับแล้วรู้สึกว่าหนาวเลยนะครับขนาดเปิดแอร์25เดี๋ยวมาดูที่แอร์นะครับเนี่ยตอนนี้ตั้งไว้เบอร์2นะครับแต่ว่าแอร์นี่ก็พุ่งมาทางผมด้วยก่อนหน้านี้คือเปิดเบาะเนี่ยให้มันเป็นลมเย็นพอขับมาเรื่อยๆตอนนี้หนาวนะครับได้ใช้เบาะอุ่นแล้วก็อุ่นพวงมาลัยไว้ด้วยให้แบบจับแล้วมันรู้สึกอุ่นขึ้นมาหน่อยนี่เราขับอยู่มันไม่ได้อุณหภูมิภายนอกมันไม่ได้หนาวมากเลยนะแต่ใช้แอร์อุณหภูมิ25แล้วขาสั่นครับตอนนี้ เอาแอร์หนีไปหน่อยนะขับมาได้ระยะทาง137กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้มาดูที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เหลืออยู่ 80% นะครับดูระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยสำหรับจาก 90% มา 80 เนี่ยก็ยังวิ่งได้ประมาณ 65-66 กิโลเมตรเลยนะครับจริงๆแล้วมันน่าจะ 70 ด้วยซ้ำนะความเร็วที่ใช้อยู่ระหว่างเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่ากำลังทดสอบการใช้พลังงานอยู่ถ้ามันใช้ค่าเฉลี่ยประมาณเนี่ยขับ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆนะเกือบถึงเชียงใหม่นะครับแทบจะไม่ต้องชาร์จแต่ในช่วงปลายเนี่ยตั้งแต่ตากขึ้นไปลำปางนะครับมันจะเริ่มเป็นทางชันละตรงนั้นน่าจะกินไฟมากกว่านี้ที่ความเร็ว90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอนะครับบน GPS เนี่ยจะอยู่87 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เรามาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับจะอยู่ประมาณ 12.8 กิโลวัตต์อัลต่อ 100 กิโลเมตรอันนี้ผมทดสอบให้เห็นเลยนะครับความเร็วที่90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนิ่งๆในระยะ 2.5 กิโลเมตรอันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับถ้าหากว่าเวลาที่เราทดสอบอยู่เนี่ยแล้วเกิดการเบรกขึ้นเห็นไหมครับว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันจะลดลงทันทีอันนี้ด้านหน้าเราเนี่ยมีรถบรรทุกอยู่พอดีนะครับตัวรถที่กำลังใช้งาน Adaptive Cruise Control อยู่เนี่ยก็ลดความเร็วลงเลยเป็นเหตุผลให้ต้องพยายามหาช่วงถนนที่รถด้านหน้ามันโล่งจริงๆถึงจะทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานได้นะครับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วบน GPS เนี่ยจะอยู่ประมาณ 96-97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ประมาณ 14.5 กิโลวัตต์อัลต่อ100 กิโลเมตรนะครับซึ่งที่ค่าเฉลี่ยเนี่ยเราวิ่งจนแบตเตอรี่เหลือ 0% เนี่ยก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ600 กิโลเมตรก็ใกล้เคียงกับระยะทาง NEDC นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 70% พอดีวิ่งได้ระยะทาง200 กิโลเมตรนะครับก็อย่างที่บอกนะถ้าเราเอาระยะทางเนี่ยหารกับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ใช้ไปตอนนี้ 30% เนี่ยก็ยังอยู่แถวๆ 6-7 กิโลเมตรต่อแบตเตอรี่ 1% นะครับนี่ถ้าเราเอา7คูณกับ30เลยก็7321มันก็เกินไปนิดนึงก็เท่ากับ 1% ก็ได้ประมาณ6 กิโลเมตรกลางๆนะครับความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่ยังอยู่ในช่วง90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตรงนี้อยู่ที่ 13.8 กิโลวัตต์อัลต่อ 100 กิโลเมตรทีนี้มาดูเทียบกับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน100 กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับก็จะอยู่ประมาณ 13.6 กิโลวัตต์อัลต่อ 100 กิโลเมตรก็แตกต่างกันกับตัวกราฟตั้งแต่ตั้งต้นอยู่นิดนึงนะครับเมื่อกี้ประมาณ 13.8 13.9 พอขับมาได้200 กิโลเมตรเนี่ยก็จะถึงปั๊มปตท.กิโลเมตรที่148นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะแวะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็มีแวะเข้านะเพราะว่ากินน้ำมาเยอะแวะซื้อน้ำซื้อขนมกินนะครับดูรอบๆรถเรานะครับตอนนี้ก็จะมีทั้งรถบรรทุกจอดอยู่รอบๆนะแล้วก็มาดูที่บนหน้าจอนะครับเห็นหมดเลยนะ
ซูมขึ้นมาดูได้นิดนึงเมื่อกี้แล้วก็ซูมออกมาเป็นแบบนี้นะครับแวะเข้าห้องน้ำไปประมาณ 5-6 นาทีนะครับอันนี้เราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับหนทางยังอีกยาวไกลนี่6 โมงครึ่งเพิ่งมาได้200 กิโลเมตรนะครับเมื่อกี้เป็นเสียงโทรศัพท์ตกนะครับด้านหน้านี้เป็นไฟแดงนะครับผมใช้งาน Adaptive Cruise Control เข้ามาด้วยความเร็วสูงโอ้โหต้องเบรกเองนะครับลืมไปว่าเซตระยะห่างไว้ไกลอ่ะเมื่อกี้รถเขาเลยยังไม่ชะลอช่วงที่กดเบรกลงไปลึกๆหน่อยนะครับตัวไฟเนี่ยที่เป็นไฟฉุกเฉินนะครับก็กระพริบติดขึ้นมาให้คันหลังได้รู้เลยนะว่าเราเบรกแบบค่อนข้างจะแรงนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเหยียบเบรกลงจนรถหยุดนะครับด้านหน้านี้เป็นไฟแดงนะครับตอนนี้เราใช้ความเร็วมาที่87 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้ Adaptive Cruise Control ถ้าเป็นแบบเนี้ยรถจะค่อยๆชะลอความเร็วตามคันข้างหน้านะครับเดี๋ยวดูว่าเราจะลองจนหยุดนิ่งได้หรือเปล่าเพราะว่าไฟเขียวพอดีความเร็วเป็น0นะครับตอนนี้รถหยุดนิ่งแล้วก็เคลื่อนตัวออกตามคันหน้าให้นะครับไฟแดงก่อนหน้าที่ผมทดสอบให้ดูนะอันนั้นเราลืมเซตระยะห่างจากคันหน้าคือหลายๆคันก็จะเป็นอาการคล้ายๆกันนะครับถ้าเราวิ่งมาคนเดียวโล่งๆแล้วคันข้างหน้าเขาจอดอยู่นิ่งๆแล้วอ่ะมันจะมาด้วยความเร็วสูงแล้วพอตั้งระยะห่างกับคันหน้าเป็นระยะสั้นๆอ่ะถ้าผมไม่เบรกก่อนกว่ารถจะเบรกให้ไม่รู้ว่าตอนไหนนะเพราะว่าตั้งระยะห่างจากคันหน้าไว้น้อยสุดเลยคันนี้จะตั้งระยะห่างได้5ระดับนะครับตอนนี้ก็คือเลือกเป็นระยะที่ไกลสุดแล้วจะเห็นว่าทิ้งระยะห่างจากคันหน้าพอสมควรบนแผนที่มีเตือนด้วยนะครับว่าอีกระยะเท่าไหร่จะมีกล้องตรวจจับความเร็วอันนี้เขาก็บอกนะครับอีกประมาณ600เมตรกล้องตรวจจับความเร็วที่ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็น่าจะเป็นกล้องที่อยู่บนสะพานตรงนี้นะครับอีก700 เมตรชิดซ้ายเพื่อใช้ถนนหนึ่งหมายทางกำแพงเพชรพอใกล้ถึงจุดที่เราต้องเลี้ยวออกนะครับก็จะมีเสียงจาก GPS ที่พูดบอกเรานะครับก็จะไม่น่ารำคาญเหมือนช่วงที่ขับในเมืองนะจะคอยพูดอยู่ตลอดนะครับนี่แล้วก็จะมีบอกนะครับว่าเราจะต้องอยู่ที่เลนซ้ายสุดชิดซ้ายมีเสียงบอกชิดซ้ายอีก800 เมตรชิดซ้ายเพื่อใช้ถนน2อันนี้เป็นกล้อง360 องศานะครับตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็เปิดกล้อง360 องศาค้างไว้อย่างนี้ได้เลยช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมกดให้ดูอันนั้น GPS เขากำลังแนะนำทางนะครับว่าให้เลี้ยวซ้ายออกจากถนนหลักมันก็เลยจะตัดกลับไปที่ GPS แต่พอตรงเนี่ยเราวิ่งตรงๆไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถเปิดกล้องไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนดูรอบคันได้ด้วยนะครับเนี่ยระหว่างที่เราขับถ้าดูจากภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมี noise อยู่บ้างนะครับภาพจากในกล้องเนี่ยเร่งแสงขึ้นมากกว่าที่ตาเราเห็นนะตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 59% นะครับแล้วก็ขับมาได้ระยะทาง265 กิโลเมตรปกตินะครับพอผมขับพ้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มาแล้วเนี่ยจะเริ่มใช้ความเร็วสูงขึ้นแล้วเป็นประมาณ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าโล่งจริงๆก็อาจจะมีขึ้นไป120บ้างระยะทางที่วิ่งได้ต่อ 1% เนี่ยก็จะเริ่มลดลงนะครับจากก่อนหน้านี้เราสามารถวิ่งได้ 1% 6-7 กิโลเมตรตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก6 กิโลเมตรต้นๆเดี๋ยวพอเราใช้ความเร็วสูงขึ้นอีกก็อาจจะเหลือสัก5 กิโลเมตรนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เราใช้แบตไปแล้ว 41% นะวิ่งมาได้ 267 กิโลเมตรก็ประมาณ 6 กิโลเมตรกว่าๆต่อ 1% นะครับพาแวะมาอัปเดตที่ปตท.โค้งไผ่นะครับที่เป็น EV Station Charging Hub 10 หัวชาร์จก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีตู้ชาร์จมาลงระยะทางที่ขับมาจากกรุงเทพนะครับ299 กิโลเมตรแบตเตอรี่เรายังเหลืออีกตั้ง 53% นะครับจริงๆแล้วถ้าที่เนี่ยเปิดให้ใช้บริการได้ซึ่งมันจะเป็นตู้180กิโลวัตต์อาจจะแวะชาร์จที่นี่ครั้งเดียวเนี่ยก็วิ่งยาวถึงเชียงใหม่ก็เป็นไปได้นะครับถ้าเราชาร์จไปแบบ 80-90% นะครับสมมุติว่าเราชาร์จให้มันขึ้นไป 80-90% เนี่ยแล้วคำนวณแบบกินไฟหน่อยนะครับเอาสัก 1% วิ่งได้4 กิโลเมตรเราคำนวณว่าให้วิ่งไปถึงเชียงใหม่ให้แบตเหลือสัก 10% เราชาร์จขึ้นมาเป็น 90% นะครับก็เท่ากับว่าจะใช้แบตได้อีกประมาณ 80%เอาคูณกับ4นะครับ8432อีก320กิโลเมตรถ้า320กิโลเมตรก็น่าจะยากหน่อยนะครับอาจจะต้องไปชาร์จที่ตากนะถ้าชาร์จที่นี่อาจจะเร็วไปหน่อยเพราะว่าแบตเตอรี่ยังเหลือเยอะนะครับนอกจากว่าเราขับไม่เร็วนะ 1% วิ่งได้5กิโลเมตรเนี่ยเอา5กิโลเมตรคูณกับ 80% ก็5840นะครับเราจะวิ่งไปอีก385กิโลเมตรถึงเชียงใหม่อันนั้นยังพอเป็นไปได้นะครับถ้าขับไม่เร็วนะที่นี่คือปตท.โค้งไผ่นะครับเราสามารถเซิร์ชใน Google เนี่ยมาที่นี่ได้เลยระยะทางก็ประมาณเกือบ300กิโลเมตรนะครับสำหรับตัวสถานีชาร์จ EV Station Plus ที่เป็นหับเนี่ยที่นี่จะมีทั้งหมด10หัวชาร์จ5ตู้ชาร์จที่เป็น180กิโลวัตต์300แอมป์นะครับอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะตู้ชาร์จยังไม่มาเมื่อ10วันก่อนพามาดูยังไงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะลงตู้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ดูรอบๆนะครับที่เนี่ยมีร้านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอาจจะมีร้านขายของตรงนั้นป้ายนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นแชมป์นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีคาเฟ่อเมซอนแล้วก็มีเซเว่นนะครับร้านที่นี่ไม่ค่อยเยอะรถก็แวะไม่เยอะนะครับเนี่ยเป็นลานโล่งๆมีที่จอดเพียบเลยแต่อีกหน่อยเนี่ยพอเป็น EV Station Hub นะก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะมีร้านมาเปิดเพิ่มนะเพราะว่านี่ตั้ง10ช่องชาร์จเนี่ยรถก็น่าจะมาแวะชาร์จที่นี่เยอะเหมือนกันนะครับใช้เวลาแวะอยู่ที่ปตท.โค้งไผ่นี่ประมาณเกือบ40นาทีนะครับเมื่อกี้ก็แวะแล้วก็ลงไปอัปเดตความคืบหน้าของสถานีชาร์จแล้วผมก็หาซื้ออะไรกินด้วยนี่ก็ทำให้เวลาถึงนะครับเลทไปอีก40นาทีบน Google เนี่ยตอนนี้บอกว่าจะไปถึงที่เชียงใหม่ตี 2นะครับเดี๋ยวดูว่าเราจะไปถึงจริงกันสักกี่โมงนะครับหลังจากเนี่ยความเร็วที่ใช้เนี่ยจะเป็น120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้ารถไม่เยอะถ้ารถเยอะก็น่าจะอยู่ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็พอดีผมจอดรถไว้แต่ไม่ได้ปิดแอร์นะครับตอนนี้ข้างหน้ามันก็เลยเป็นไอหน่อยเดี๋ยวขับไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มแห้งเพราะว่าถ้าปัดกระจกหน้านะครับตอนนี้น่าจะเละแน่ๆเดี๋ยวค่อยไปเช็ดกระจกสักช่วงเลยตากไปแล้วนะครับเวลาที่เราใช้ Adaptive Cruise Control นะครับถ้ารถบรรทุกเนี่ยอยู่ใกล้ๆเส้นเลนกลางคันนี้จะชะลอค่อนข้างบ่อยเลยนะครับช่วงที่ขับมาถนนสายเอเชียตัวความกว้างของแต่ละช่องจราจรมันจะแคบกว่านี้เวลาวิ่งผ่านรถบรรทุกที่อยู่ข้างๆกันทีไรเนี่ยคันนี้ก็จะคอยชะลออยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เผื่อใครที่ชอบใช้ Adaptive Cruise Control เวลาที่เราจะผ่านรถบรรทุกเนี่ยก็อาจจะต้องคอยเหยียบคันเร่งสวนนะครับช่วงเนี้ยที่เป็น2เลนวิ่งจากนครสวรรค์ไปตากเนี่ยความกว้างของเลนค่อนข้างจะกว้างกว่านะครับทำให้รถบรรทุกเขาไม่ได้มาวิ่งใกล้กับเส้นตรงกลางนะอันนี้ก็ไม่ค่อยเจอปัญหาเท่าไหร่นะครับเจอก็ช่วงถนนสายเอเชียเวลาที่เราวิ่งเลนขวาสุดแล้วรถบรรทุกจะอยู่เลนด้านข้างเรานะครับเดี๋ยวลองดูคันนี้
อันนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ใกล้เลนกลางก็วิ่งผ่านไปได้สบายๆนะครับไม่ได้มีอาการชะลอความเร็วที่ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็ว GPS เนี่ยจะอยู่ที่106กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยจะอยู่ประมาณ 17.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับค่าเฉลี่ยที่ 17.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเนี่ยที่เราใช้ความเร็ว110หารกับความจุของแบตที่ 87.5 กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยก็จะวิ่งได้ประมาณ490กิโลเมตรนะครับถ้าเราวิ่งจนแบตหมดเกลี้ยงนะแต่ถ้าเอาแบบเผื่อไว้ไปถึงสักเหลือแบตสัก 10% เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องวิ่งได้สัก450กิโลเมตรนะครับแล้วเราก็แวะชาร์จแปลว่าเราสามารถวิ่งจากกรุงเทพเนี่ยถึงที่ตากแล้วค่อยชาร์จก็ได้นะครับโดยใช้ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ขับมาได้399กิโลเมตรนะครับเกือบจะ400กิโลเมตรพอดีแบตเตอรี่เหลืออยู่ 30% เราใช้แบตไป 23% นะครับวิ่งมา100กิโลเมตรช่วงที่แวะปั๊มปตท.โค้งไผ่เราเหลือแบต 53% จากระยะทาง299มาเป็น399นะครับถ้าคำนวณเป็นระยะทางเนี่ยก็วิ่งได้แบต 1% น่ะระยะทางประมาณ4กิโลเมตรนะครับแล้วก็ความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยข้างหน้าเราเป็นปั๊ม PT ที่จังหวัดตากนะครับอันนี้ที่ผมกดนำทางให้มาที่นี่ดูนะแล้วก็ดูนะครับตัวกล้องเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็น noise ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าเรากดเปิดกล้อง360องศาเนี่ยมันจะไม่ noise เยอะขนาดนี้นะครับเหมือนว่าเขาเอาภาพเนี่ยมาปรับแสงเพิ่มนะอันนี้ผมไม่ได้จะชาร์จที่นี่นะครับแต่ว่าจะให้ดูระยะทางตอนที่เรากดนำทางมาเมื่อกี้แผนที่เขาก็บอกว่ามาถึงจุดหมายแล้วนะครับพอเรามาถึงที่ปั๊มเนี่ยเขาก็ออกจากการนำทางให้เราเลยนะครับเมื่อกี้ผมว่าจะให้ดูระยะทางที่มาถึงเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเขาคำนวณใหม่ตลอดเวลาเดี๋ยวผมลองกดนำทางไปที่มูสโฮเทลเชียงใหม่คือพอเราใช้ความเร็วสูงขึ้นเนี่ยเขาก็จะคำนวณให้ใหม่ตลอดนะครับอันนี้บอกว่าระยะทางไม่เพียงพอลองกดนำทางดูนะครับแล้วก็ที่ตรงนี้ถ้าเราเลือกให้หาที่ชาร์จให้ระหว่างทางเนี่ยให้ไปอีกนิดนึงไปแวะชาร์จแต่ทำไมอันนี้เขาน่าจะยังไม่รู้นะครับว่ามี EV Station เนี่ยอยู่แถวนี้ด้วยที่เพิ่งเปิดใหม่นี่จะให้กลับรถไปชาร์จตรง EV Station ปตท.ตากที่เป็นขาวิ่งกลับเข้ากรุงเทพนะครับก็บอกให้ชาร์จจาก26ถึง 56% เนี่ยใช้เวลาชาร์จ19นาทีจะวิ่งไปถึงที่เชียงใหม่แบตเตอรี่เหลือ 9% นะครับแต่เดี๋ยวผมจะไปลองชาร์จกับตู้เชลรีชาร์จที่เป็น180กิโลวัตต์ว่าคันนี้จะใช้เวลาชาร์จสักกี่นาทีนะครับแล้วเราก็จะได้ดูกำลังไฟที่ชาร์จกับตู้180กิโลวัตต์ด้วยสำหรับระยะทางที่วิ่งมาทั้งหมดนะครับตอนนี้อยู่ที่413กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 27% มาดูที่การใช้พลังงานบนหน้าจอนะครับกดเป็นตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้ก็จะดูได้เป็นกราฟเลยนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยช่วงแรกจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่อันนี้มันจะเป็นการเร่งและเบรกแล้วก็ช่วงเนี้ยกิโลเมตรที่ประมาณ83ถึง165ที่ทดสอบพวกค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับก่อนที่จะถึงนครสวรรค์ช่วงนี้ก็จะค่อนข้างประหยัดนะครับพอพ้นจากนั้นขับมาเรื่อยๆนะครับถึงปตท.โค้งไผ่ที่ระยะประมาณ300กิโลเมตรช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ขับเร็วมากตั้งแต่ปตท.โค้งไผ่จนมาถึงที่ตากเนี่ยความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็น120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับอีก2กิโลเมตรเลี้ยวซ้ายเพื่ออยู่บนถนนพหลโยธินไปทางลำปางตอนนี้ผมกดให้นำทางไปที่เชียงใหม่นะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าระยะไม่เพียงพอนะครับพอบอกเป็นระยะทางก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ต้องบอกเป็นเปอร์เซ็นต์คือเราก็จะคำนวณคร่าวๆได้นะว่าไปถึงตรงนั้นแบตที่มีจะวิ่งได้อีกสักกี่กิโลเมตรก็ถ้าจะให้มันตรงยิ่งขึ้นก็แค่กดเปลี่ยนให้เป็น WLTP นะครับสำหรับระยะทางที่จะต้องวิ่งไปที่เชียงใหม่เนี่ยก็อีก267กิโลเมตรเดี๋ยวเราไปแวะชาร์จถ้าผมคำนวณให้แบตเตอรี่ 1% เนี่ย
วิ่งได้สัก4กิโลเมตรอย่างน้อยเราควรจะต้องชาร์จไปถึง 80% นะครับก็คือ320กิโลเมตรเราวิ่งไป270ก็ยังมีส่วนต่างอยู่อีก50กิโลเมตรอาจจะชาร์จ 80% แล้วก็ขับไปถึงแบตเหลือสัก 10% นะครับอีก500เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน ที่ปั๊มปตท.ตรงนี้นะครับเวลาที่เราเข้ามาในเมืองตากแล้วเนี่ยสาขานี้ก็มี EV Station แล้วก็ตรง Big C อ่ะก็มี EV Station นะครับแต่เมื่อกี้ที่เรากดนำทางแล้วรถเขาดันไปเลือกปั๊มที่มันอยู่ฝั่งขาขึ้นกรุงเทพนะอีก400เมตรชิดขวาเพื่ออยู่บนถนนสำหรับเสียง GPS ที่เขาแนะนำเส้นทางเนี่ยจะพูดบ่อยก็เป็นช่วงเวลาที่เราขับในเมืองนะครับเพราะมันจะมีหลายแยกหลายจุดที่จะต้องเลี้ยวก็จะพูดอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าเป็นช่วงที่เราขับตรงๆมายาวๆนะครับก็จะเงียบไปนานเลยแหละอีก500เมตรชิดขวาเพื่ออยู่บนถนนพหลโยธินเนี่ยพูดอยู่ตลอดเลยนะครับเมื่อกี้เขาบอกว่าอีก500เมตรชิดขวาเพราะว่าเดี๋ยวเราขับไปข้างหน้าตรงนั้นมันจะมีแยกให้วิ่งระหว่างเลนคู่ขนานกับเลนตรงกลางนะครับถ้าเราเลื่อนมาดูก็จะเห็นตรงนี้เขาเลยให้ไปทางขวามาถึงที่เชลดิชาร์จจังหวัดตากแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 26% ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับยิ่งช่วงหลังๆนะผมใช้ความเร็วแบบ110 120ระยะทางประมาณ100กิโลเมตรหลังนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีระยะบอกนะครับ82เซนติเมตรน่าจะเป็นระยะห่างไม่ฟุตบาทตรงนี้ก็เสาตรงนี้นะครับซูมดูได้นะระยะทางจากกรุงเทพนะครับที่เซ็นทรัลพระราม3มาถึงปั๊มเชลจังหวัดตากเนี่ย421กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 26% ช่วง300กิโลเมตรแรกเนี่ยความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ในช่วง80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็หลังจากที่ผมขับออกจากปตท.โค้งไผ่จนมาถึงที่นี่ก็จะใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับแล้วก็ใช้พวก Adaptive Cruise Control ด้วยตรงนี้บอกว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.5 กิโลวัตต์เอาท์ต่อ100กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ดูเทียบกับ100กิโลเมตรที่ผ่านมา100กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ย 16.7 กิโลวัตต์เอาท์ต่อ100กิโลเมตรก็แสดงว่าน่าจะพอเชื่อถือได้นะไอ้100กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปผมใช้ความเร็ว110 120เป็นหลักทำให้มันเฉลี่ยแล้วก็สูงขึ้นมาแต่ตั้งแต่เริ่มต้นอันเนี้ยมันตั้งแต่เริ่มถ้ามันต่างกันอยู่15กับ16ก็แสดงว่าน่าจะใช้ค่าเฉลี่ยทั้งหมดนี้อยู่นะครับอันนี้คาดว่านะเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเห็น100กับตั้งแต่เริ่มต้นมันใกล้กันแต่นี่มันต่างกันอยู่แล้วก็ที่มันน้อยอยู่ตอนนี้เพราะว่าช่วงที่เราขับ300กิโลเมตรแรกอันนั้นมันใช้พลังงานน้อยนะครับเดี๋ยวดูจากนี้ไปจนถึงที่เชียงใหม่นะว่าตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสักเท่าไหร่เริ่มชาร์จที่แบตเตอรี่ 26% นะครับสำหรับตู้เนี่ยจ่ายกระแสไฟได้สูงสุดที่400แอมป์คิดว่าน่าจะจ่ายได้ถึงกำลังสูงสุดอยู่นะรอดูนะครับว่าจะขึ้นไปถึง180หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าทำไมหยุดอยู่แถว129กิโลวัตต์นะครับอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยดูนะครับแล้วก็ดูที่สเปคข้างตู้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับที่จะบอกว่าจ่ายกระแสไฟได้สูงสุดที่400แอมป์แล้วก็แรงดันเนี่ยที่จ่ายได้สูงสุดอยู่200ถึง920โวลต์นะครับเวลาที่เราชาร์จเนี่ยก็จะมีบอกกำลังไฟแรงดันแล้วก็กระแสไฟนะครับแล้วก็เรายังสามารถดูเป็นกราฟได้ด้วยนะตอนนี้มันอยู่ที่130กิโลวัตต์นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันหากเราดูที่ตรงนี้นะครับกระแสไฟเนี่ยจ่ายมาแค่230แอมป์เองไม่แน่ใจว่ามีติด low priority หรือเปล่านะครับแล้วก็ที่นี่เป็นตู้ที่แรงที่สุดแล้วนะครับที่ตากระหว่างทางก็จะมีของ Elex by EGAT ที่เป็น150กิโลวัตต์ซึ่งมันจะอยู่ที่เถินอีกทีหนึ่งนะครับ
เราไม่ได้แวะชาร์จตรง PT นครสวรรค์ก็ทำให้ชาร์จช้าลงนะไม่ได้เห็นกำลังไฟสูงสุด180กิโลวัตต์ที่ตู้เชลรีชาร์จเลยทีนี้มาดูที่แผนที่นะครับที่เรากดนำทางไว้ตรงเนี้ยยังคงขึ้นว่าระยะไม่เพียงพอนะเดี๋ยวผมจะลองชาร์จขึ้นไปจนถึงประมาณแบต 80% ตอนนี้ที่เราชาร์จอยู่ประมาณ130กิโลวัตต์ก็ใกล้เคียงกับเวลาไปชาร์จตู้ Elex ที่เป็น120กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวดูว่าจะใช้เวลาสักเท่าไหร่8นาทีครึ่งนะครับจาก26มา 46% เดี๋ยวผมไปชาร์จที่ตู้150กิโลวัตต์ที่เถินดีกว่าที่หน้าจอรถนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 47% อาจจะช่วงที่เรากดหยุดแล้วมันขึ้น 47% พอดีนะครับใช้เวลาชาร์จไป8นาทีครึ่งจากแบตเตอรี่26ขึ้นมา 47% แล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับผมกดนำทางไปเชียงใหม่เนี่ยแบตเตอรี่ 47% บอกว่าไปถึงจะเหลือระยะทาง31กิโลเมตรซึ่งถ้าจะให้เหลืออันเนี้ยผมว่าไม่น่าจะเหลือแน่ๆเพราะว่าระยะทางที่โชว์ตรงนี้มันเป็น NEDC นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งขึ้นทางชันทางเขาด้วยถ้าจะไปถึงนี่อาจจะต้องขับสัก80นะไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปชาร์จที่เถินแทนนะครับอันนั้นเป็นตู้150กิโลวัตต์มันก็จะใช้เวลาเร็วขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะจะได้ดูกำลังไฟที่สูงๆตอนแรกวางแผนว่าจะได้ดู180กิโลวัตต์ที่นี่กลายเป็นว่าตู้อาจจะมีการลิมิตไว้หรือเปล่าไม่รู้นะครับมันเลยจ่ายกระแสไฟไม่เต็มทำให้รับกระแสไฟได้แค่130กิโลวัตต์นะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ถือว่าช้ามากนะเราอาจจะชาร์จไปอีกแค่แป๊บเดียวเนี่ยแบตก็พอที่จะวิ่งไปถึงเชียงใหม่ได้ละไปตามถนนทางซ้ายในกล้องเนี่ยถ้าได้ยินเสียงลมนี่มันเป็นเสียงลมที่เบาะนะครับพวกที่เป็นเบาะเป่าลมเย็นเนี่ยเวลาเราเปิดใช้งานมันก็จะได้ยินเสียงพัดลมไปด้วยไปตามถนนพหลโยธินเป็นระยะทาง130กิโลเมตรระยะทางที่เราจะขับไปที่ปั๊ม PT เถินก็อีก88กิโลเมตรนะครับนี่เราชาร์จแบตขึ้นมาที่ 47% ระยะทางที่โชว์บนหน้าจอเนี่ยขึ้นเป็น267กิโลเมตรก็ยังไงก็ขับไปถึงนะครับถึงแม้จะใช้ความเร็ว120โหมดการขับขี่เนี่ยคันนี้จะมีทั้งหมด4โหมดนะครับมีประหยัดปกติสปอร์ตแล้วก็กำหนดเองในโหมดประหยัดเนี่ยการตอบสนองของคันเร่งก็จะมาช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าเรากดลงไปลึกๆจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยถือว่าอีโคสักเท่าไหร่นะครับคือเขาก็ตอบสนองค่อนข้างเร็วเพราะว่ามันเป็นรถไฟฟ้านะครับแล้วก็285แรงม้าถึงจะเป็นโหมดประหยัดก็ยังรู้สึกพุ่งอยู่ดีนะครับในแต่ละโหมดเราจะสามารถเซตการรีเจนได้นะครับก็จะมีต่ำปานกลางสูงแล้วก็ X pedal ตัว X pedal เนี่ยมันจะรีเจนแรงสุดนะครับทำมาให้มันคล้ายๆกับ One pedal แต่ว่ามันไม่ได้ชะลอความเร็วจนรถหยุดนิ่งนะครับถ้าเราปล่อยให้ชะลอความเร็วลงเรื่อยๆเนี่ยเขาจะลดความเร็วลงเหลือประมาณ2กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ค่อยๆไหลไปอันนี้เราเทียบความรู้สึกดูนะครับเอาสักความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งในการรีเจนแบบต่ำสุดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเวลาที่เราใช้รถสันดาปเลยนะครับแล้วก็ที่ปานกลางความเร็ว100จะรู้สึกถึงอาการหน่วงขึ้นมาอีกนิดนึงลองที่การรีเจนแบบสูงนะครับอันนี้จะรู้สึกถึงอาการหน่วงที่เพิ่มขึ้นมาอีกแต่มันก็ไม่แรงเท่ากับ X pedal นะครับในการรีเจนที่ X pedal เนี่ยมันจะดึงถือว่าค่อนข้างแรงเลยแล้วก็คันนี้นะครับเขาไม่มีค่ารีเจนบอกเป็นกิโลวัตต์นะมันจะบอกเป็นแถบตรงนี้เดี๋ยวดูนะครับเวลาที่ผมยกเท้าออกจากคันเร่งจะเป็นแถบสีเขียวเวลาที่เราเร่งความเร็วก็จะเป็นสีส้มๆนะครับมีโชว์อยู่ทั้งบนนี้แล้วก็หน้าจอด้านหน้าคนขับนะครับที่ตรงนี้อันนี้เราเลือกได้นะครับว่าจะให้มันโชว์อะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับที่ความเร็วประมาณ100เนี่ยแล้วเรายกเท้าออกจากคันเร่งรีเจนไปเกือบเต็มปลอดนะครับทีนี้ถ้าเรากดเข้ามาลองแบบเวลาเรากดเข้ามาเนี่ยต้องไปที่โหมดการขับขี่นะ
สำหรับคนขับกดเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ไกลลองเป็นสูงดูนะครับเทียบแบบ X pedal กับสูงดูเราต้องกดกลับออกมาที่หน้าจอที่ความเร็วประมาณ100 กว่าเนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งตัวแถบนี้ก็ไปใกล้เคียงกันนะครับแต่อาการตอนที่ดึงเนี่ยใน X pedal เนี่ยมันรู้สึกว่าดึงแรงกว่าจนชัดเจนนะครับจะมีอาการหน้าขมำนิดๆกลับมาดูที่โหมดการขับขี่นะครับนอกจากการปรับรีเจนเนี่ยก็จะมีปรับตั้งค่าพวงมาลัยนะครับก็จะมีสะดวกสบายปกติแล้วก็สปอร์ตนะถ้าสะดวกสบายเนี่ยพวงมาลัยจะค่อนข้างเบาหน่อยนะครับแล้วก็จะมีระยะฟรีของพวงมาลัยเนี่ยถ้าเวลาเราหักไปมาเนี่ยรถก็ยังไม่ได้เลี้ยวไปทันทีนะครับจะมีระยะให้ฟรีได้แต่ถ้าเป็นปกติระยะฟรีก็จะเริ่มน้อยลงนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็จะน้ำหนักตึงๆขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ถ้าเป็นในโหมดสปอร์ตเนี่ยเวลาเราหักพวงมาลัยนิดนึงเนี่ยรถก็จะเลี้ยวไปนะครับก็ระยะฟรีก็จะน้อยกว่าทั้ง2ค่าก่อนหน้านี้ด้านล่างก็มีตั้งค่าแป้นเบรกนะครับเป็นสะดวกสบายปกติแล้วก็สปอร์ตว่าจะให้เวลาที่เราเหยียบเท้าลงไปที่เบรกเนี่ยเบรกจะตอบสนองได้อาการรวดเร็วขนาดไหนนะครับด้านล่างสุดนี้มีให้เรากดรีเซ็ตด้วยนะครับพอกดรีเซ็ตทุกอันเนี่ยจะไปอยู่ทางด้านเริ่มต้นหมดเลยนะในโหมดการขับขี่ทั้ง3โหมดนะครับประหยัดปกติแล้วก็สปอร์ตเนี่ยเขาจะฟิกหัวข้อการใช้พลังงานนะครับตามกับชื่อโหมดนะประหยัดก็จะเป็นการใช้พลังงานแบบประหยัดปกติก็จะเป็นมาตรฐานแล้วก็สปอร์ตก็จะเป็นสปอร์ตคือเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็จะมีในโหมดกำหนดเองนี้นะครับที่เราจะสามารถเซตทุกอย่างได้เองหมดเลยนะครับอาจจะเป็นการตอบสนองของคันเร่งแบบสปอร์ตแต่ว่าบางอย่างเราเลือกให้มันเป็นแบบสะดวกสบายคล้ายๆกับในโหมดประหยัดก็ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวลองมาเทียบดูนะครับในโหมดสปอร์ตเนี่ยพอกดคันเร่งลงไปก็จะรู้สึกถึงอาการของรถที่พุ่งออกตัวไปนิดนึงนะครับมันก็จะค่อนข้างสมูทเพราะว่าเป็นโหมดประหยัดนะถ้าเราแตะคันเร่งเบาๆมันก็จะค่อยๆออกตัวไปนะครับเปลี่ยนมาเป็นโหมดปกติลองดูความเร็ว80นะครับแล้วก็เร่งคันเร่งแค่นี้มันก็ถือว่าพุ่งแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เหยียบแบบสุดลงไปก็จะรู้สึกถึงความแตกต่างกันอยู่อีกนิดนึงแล้วก็มาที่โหมดสปอร์ตนะครับลองที่ความเร็ว70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็แตะคันเร่งอันนี้จะดึงแบบชัดเจนนะครับเครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์นี่สไลด์มาเลยเนี่ยทุกครั้งที่เราแตะคันเร่งในโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะดึงออกตัวอย่างไวเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเร่งแซงนะครับในโหมดสปอร์ตกดแป๊บเดียวนะครับความเร็วขึ้นมา126แล้วก็เสียงที่ดังอยู่ตอนนี้ก็คือตั้งสปีดลิมิตไว้นะครับร้องแบบเสียงดังมากสำหรับการเปลี่ยนโหมดการขับขี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้ามาในตรงนี้ก็ได้นะครับมันกดค่อนข้างยากสำหรับคนขับเดี๋ยวผมออกมาที่หน้านี้ก่อนตรงนี้เราตั้งไว้ได้นะครับเนี่ยสปอร์ตแล้วก็เลือกได้เนี่ยประหยัดก็กดจากตรงนี้ได้เลยหรือว่าเราสไลด์ก็ได้นะครับเนี่ยเมื่อกี้อยู่ประหยัดเป็นสปอร์ตแล้วมันจะได้2โหมดที่เราใช้นะครับลองเป็นมาตรฐานดูเมื่อกี้มันได้ประหยัดกับสปอร์ตนะคือเขาจะให้เราเลือกโหมดอะไรก็ได้นะครับที่อยู่ในเนี้ยมาอีกโหมดหนึ่งแล้วก็สลับการใช้งานกับโหมดสปอร์ตนะพอเราสไลด์ก็จะเป็นสปอร์ตสไลด์อีกทีก็เป็นมาตรฐานที่เราเลือกมาเมื่อกี้สมมุติว่าผมเลือกเป็นปรับแต่งก็คือไอตัวกำหนดเอง individual นะครับลองสไลด์ดูมันก็จะสลับการใช้งานกับโหมดสปอร์ตนะครับนอกจากนั้นเนี่ยบนพวงมาลัยที่มีรูปดาวตรงเนี้ยเราสามารถเซตได้นะครับว่าปุ่มเนี่ยจะให้เป็นการสั่งการอะไรอย่างเช่นผมกดค้างไว้เนี่ยก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกนะครับว่าจะเป็นเปิดปิดฝาท้ายรถ
เปิดปิดกล้องไม่มีเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะตอนแรกผมนึกว่าเราจะสามารถใช้ปุ่มตรงเนี้ยเพื่อเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะครับก็จะมีแค่นี้เลยนะมีเปิดใช้งานแล้วก็ออกจาก LCC ก็คือ Lane Centering นะครับเปิดปิดฝาชาร์จแล้วก็เปิดใช้งานระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ถอยเข้าช่องจอดให้เราได้เองนะครับช่วงที่เราขับถนนมืดๆนี้นะครับหน้าจอเนี่ยเราสามารถปรับแสงลงได้สุดเลยนะอย่างเช่นตอนนี้ผมเอาลงต่ำหมดเลยนะครับมันก็ไม่ได้รู้สึกแยงตานะแล้วก็จอกลางเนี่ยเราสามารถปิดได้เลยนะครับเราลูดสไลด์ตรงนี้ลงมาแล้วก็กดตรงปิดหน้าจอนี้นะครับมืดไปเลยแล้วก็คันนี้ไม่มีแอมเบียนไลท์นะครับแปลว่าจุดอื่นๆเนี่ยก็มืดไปหมดเลยไม่มีแสงมาแยงตาตอนนี้อาจจะมีมือถือผมตรงนี้นะครับที่มันสว่างสุดเดี๋ยวผมลองปิดให้ดูนะก็จะเหลือแค่จอด้านหน้าคนขับนะพอเราลดแสงลงจนสุดเหมือนกันนะครับมันก็ไม่ได้แยงตาเราเลยนะตอนนี้ก็คือมีข้อมูลที่เรามองเห็นแล้วก็แบ็กกราวด์เขาเป็นสีดำด้วยเลยทำให้แสงสว่างเนี่ยไม่ได้แยงมาที่ตาเรานะครับจอกลางต้องการเปิดกลับมาใช้งานอีกครั้งก็แค่แตะนะครับก็กลับมาละที่จอกลางเนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับให้มันเป็นแบบอัตโนมัติก็คือเขาจะดูตามช่วงเวลานะครับถ้าเป็นกลางวันพื้นหลังก็จะเป็นสีขาวพอเป็นช่วงค่ำๆกลางคืนเนี่ยวันนี้ที่ผมใช้งานมานะครับประมาณสัก6 โมงเนี่ยเขาก็เปลี่ยนจากสีขาวกลายเป็นพื้นหลังสีดำละค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยเราตั้งเองก็ได้นะครับลูดตรงนี้ลงมาก็จะมีตั้งความสว่างตรงนี้หรือจะตั้งให้เป็นอัตโนมัติก็ได้สำหรับความสว่างของไฟหน้าคันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานนะครับไม่ได้แบบสว่างมากเป็นพิเศษตอนนี้เราขับที่ความเร็วประมาณ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะที่ไฟหน้าส่องไปเนี่ยก็อยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะครับเรามองไปเห็นได้ไกลอันนี้เป็นเสียงเกินสปีดลิมิตที่ในรถตั้งไว้นะครับพอดีผมหาจุดที่เรายกเลิกเนี่ยยังไม่เจอโอเคมาดูที่ไฟหน้ากันต่อนะครับจะเห็นว่าไฟหน้าที่เขาตั้งมาตอนเนี้ยเขาตั้งให้ทางด้านขวามันต่ำกว่าทางด้านซ้ายอยู่นิดนึงด้วยนะครับถ้ามองดีๆเราจะเห็นว่าทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะออกไปไกลกว่าส่วนหนึ่งก็คือตั้งไว้เพื่อไม่ให้มันไปแยงตาเลนที่สวนมานะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเจอในคันนี้ก็คือตัวไฟสูงอัตโนมัตินะครับเมื่อกี้จะเห็นว่ามันเปิดขึ้นมาแล้วก็มีหลายครั้งเหมือนกันนะครับที่เราขับตามคันด้านหน้าอยู่อย่างเงี้ยไฟสูงก็เปิดขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะปิดค่อนข้างดีเลย์อยู่นิดนึงก็อาจจะไปแยงตาคันหน้าเขาได้นะครับเวลาที่ไฟสูงเปิดขึ้นมาเนี่ยอันนั้นโอเคเลยนะความสว่างที่เราเห็นไปด้านหน้าเนี่ยก็เห็นไปได้ระยะไกลขึ้นแล้วก็ส่องสว่างชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวดูด้านหน้านี้นะที่มืดๆเนี่ยไฟสูงน่าจะเปิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับพอไฟสูงเปิดขึ้นมาเนี่ยความเข้มของแสงที่มันรวมกันแล้วเนี่ยก็โอเคเลยนะครับชัดเจนแล้วก็ไกลขึ้นสำหรับไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยแล้วก็ไฟหน้าของคันนี้นะครับเป็นแบบธรรมดาเลยนะครับไม่ได้มี Adaptive Light หรือว่า Matrix LED อะไรเลยก็จะเป็นสว่างขึ้นมาเฉยๆแล้วก็เวลาที่เราหักเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการเอียงตามโค้งที่เราโค้งไปนะครับเราดูช่วงที่เข้าโค้งด้านหน้านี้นะเนี่ยก็ไม่ได้มีการเลี้ยวตามโค้งนะครับก็แสงสว่างก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเลยขับที่ความเร็วสูง110-120ถึงแม้จะไม่ได้เปิดไฟสูงขึ้นมานะครับระยะที่มองไปเห็นเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราติดฟิล์มความเข้มเท่าไหร่มานะครับที่ผมรีวิวให้ดูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ไม่ได้ติดฟิล์มนะก็จะเห็นไฟหน้าได้ค่อนข้างชัดเจนอย่างเช่นคันนี้ที่ผมบอกว่าความสว่างมันอยู่ในระดับมาตรฐานเนี่ยมันไม่ได้แบบสว่างมากเป็นพิเศษถ้าเราติดฟิล์มที่มันมืดนะครับมันก็อาจจะทำให้ความเข้มของแสงที่เรามองผ่านฟิล์มเนี่ย
ลดลงไปอีกนะครับอย่างเช่นตอนนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเราก็เห็นไปได้ไกลอยู่นะในส่วนของการปรับชดเชยก้มเงยนะครับผมหาไม่เจอนะไม่แน่ใจว่าไอ้ก้มเงยเนี่ยเขาปรับอัตโนมัติหรือเปล่าเวลาที่เราบรรทุกหนักมากๆแล้วหน้ารถเราเชิดขึ้นเนี่ยถ้าเราจะปรับให้ก้มต่ำลงมันไม่มีนะครับหรือว่าผมหาไม่เจอไม่แน่ใจแต่วันนี้ที่เราบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่มอีก240กิโลกรัมนะครับแต่ว่ากระจายน้ำหนักพอดีเลยนะไม่ได้ไปหนักที่ท้ายเนี่ยตัวรถก็ไม่ได้มีความแบบด้านท้ายยุบลงไปมากกว่าปกตินะครับนี่นะครับถ่ายให้เห็นว่าไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยเขาเปิดขึ้นมาทั้งที่มีรถอยู่ด้านหน้านะครับอันนี้ก็อาจจะต้องคอยระวังนะหรือก็ปิดตัวไฟสูงอัตโนมัติไว้นะครับวันนี้ก็เจอค่อนข้างหลายทีนะครับขับมาก็เวลาที่เป็นรถบรรทุกอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาก็เปิดไฟสูงขึ้นมาอันนี้จะเห็นว่าเป็นเส้นสีแดงๆเตือนบนหน้าจอนะครับแล้วก็จะมีเสียงดังเบาๆตรงบริเวณที่รองศีรษะนี้นะครับว่ารถมันกำลังเหยียบเส้นเลนนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าเราตั้งไว้นะครับผมตั้งไว้ให้เตือนเฉยๆมันก็จะไม่ดึงพวงมาลัยกลับให้มาถึงปั๊ม PT ที่เถิดแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้เราจะได้ลองกับตู้150กิโลวัตต์นะว่าจะชาร์จได้เต็มกำลังหรือเปล่าเมื่อกี้เราชาร์จจากแบต 26% ขึ้นไปประมาณ 46-47% นะครับจริงๆก็คือ 46% นั่นแหละพอเราขับออกมาแค่หน้าปั๊มเนี่ยมันก็ลดจาก 47 ลงเหลือ 46% นะครับแล้วก็มาถึงที่เนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 28% นะก็ใช้ไป 18% นะครับเราชาร์จเพิ่มเข้ามา 20% แต่ใช้ไปแค่ 18%นี่จริงๆไม่ต้องชาร์จก็วิ่งมาถึงนี่ได้นะครับแต่ว่ามันจะมาถึงแบบลุ้นๆหน่อยระยะทางที่เราขับมาทั้งหมดนะครับ508กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือ 28% เราแวะชาร์จไป 20% ที่เชลลีชาร์จจังหวัดตากตอนนั้นแบตเหลือ 26% ถ้าเราขับยาวๆมาเลยนะครับมาถึงที่เถินเนี่ยแบตน่าจะเหลือประมาณ 8% นะครับเพราะว่าตอนที่อยู่ตากเนี่ยมันเหลือ 26ถ้าเราลบกับ18ไปก็พอดีเลยแบตจะเหลือ 8% ซึ่งถ้าเรายังไม่ได้ลองขับมาดูอย่างเงี้ยมันก็จะเสียวๆหน่อยนะครับแต่อันนี้ก็ถ้าเราลบกันดูแล้วนะครับก็แปลว่าคันนี้สามารถขับยาวจากกรุงเทพมาถึงที่เถินได้ระยะ508กิโลเมตรโดยที่แบตยังเหลือ 8% นะครับแล้วก็ช่วง200กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยผมใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับโหมดที่ขับก็จะอยู่ในโหมด Standard เป็นหลักเลยช่วง300กิโลเมตรแรกเนี่ยอาจจะประหยัดหน่อยเพราะว่ามีการขับแบบทดสอบการใช้พลังงานแต่ถ้าใครเป็นสายขับชิลนะครับขับ100-110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเรื่อยๆหรือขับ80-100นะมาถึงได้แน่ๆนะครับอันนี้บรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมนะครับยังขับ500กิโลเมตรได้แล้วก็จะเหลือแบต 8% รอบนี้มาดูการชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์ของ Elex by EGAT นะครับดูว่าเราจะได้ถึง150เต็มหรือเปล่านะตู้นี้นี่จ่ายกระแสไฟได้สูงสุดที่400แอมป์เลยนะครับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมาลุ้นกันนะครับจะทะลุไปหรือเปล่าเนี่ยไปละ140 146 148นี่ชาร์จกับตู้ของ Elex เนี่ยไม่ค่อยจะเจอปัญหานะครับแล้วก็ตู้รุ่นใหม่ที่150เนี่ยก็แรงมากๆถ้าเมื่อกี้เรารับได้180กิโลวัตต์เต็มๆก็จะได้เห็นว่าเราใช้เวลาชาร์จน้อยนะขนาดว่าเราชาร์จ130กิโลวัตต์ยังชาร์จแค่8นาทีครึ่งได้แบตมา 20% นะครับแล้วก็ที่เนี่ยแรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเดี๋ยวไปดูที่ในรถกันนะที่หน้าจอรถเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นว่า 147.8 กิโลวัตต์แรงดันอยู่ที่564โวลต์
แล้วก็กระแสไฟอยู่ที่262แอมป์นะครับจะเห็นว่าที่เนี่ยเรารับกระแสไฟได้มากกว่าที่เชลรีชาร์จไม่แน่ใจว่าตอนนี้เชลรีชาร์จที่ตากเนี่ยติด low priority หรืออะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็เราลองกดดูเป็นกราฟขึ้นไปเกือบ150กิโลวัตต์เลยคือเส้นทางที่ขับมาเชียงใหม่เนี่ยมันไม่มีตู้ที่จ่ายกำลังไฟได้ถึง280กิโลวัตต์ตามสเปคของรถคันนี้นะครับก็เลยมาลองชาร์จกับตู้ที่เป็นแรงสุดและระหว่างทางก็จะมี180กิโลวัตต์ของเชลรีชาร์จนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยที่มีระหว่างทางค่อนข้างเยอะก็คือ150กิโลวัตต์ของ Elex by EGAT แล้วก็เรากดกลับไปดูที่แผนที่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 34% ยังบอกว่าเราจะขับไปถึงที่เชียงใหม่แล้วแบตเหลือ34กิโลเมตรนะครับผมคำนวณแบบคร่าวๆดีกว่าเดี๋ยวเราต้องขับไปอีก173กิโลเมตรถ้าแบตเตอรี่ 1% เราวิ่งได้สัก4กิโลนะคำนวณน้อยๆไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยเราต้องมีสัก 50% นะครับเพื่อที่จะวิ่งไปถึงที่เชียงใหม่แล้วแบตเรายังไม่น่าจะหมดเกลี้ยงนะเอา4คูณกับ 50% เนี่ยก็น่าจะได้สักประมาณ200กิโลเมตรเราวิ่งอีก173กิโลเมตรก็เผื่อๆไว้แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะชาร์จสักแบตเตอรี่ 50% ก็พอแล้วนะครับกดกลับไปที่หน้าโฮมเพื่อดูการชาร์จนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่147กิโลวัตต์คือของ Elex by EGAT ตอนนี้นะครับก็เขาก็ตั้งเพิ่มเรื่อยๆนะไอ้ตู้150กิโลวัตต์เนี่ยก็หาใช้ไม่ค่อยยากนะครับตอนนี้ตู้รุ่นใหม่ๆเป็น150กิโลวัตต์เป็นหลักเลยดูอุณหภูมิรอบคันระหว่างที่เราชาร์จแบตนะครับตอนนี้ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าข้างหน้ามันจะมีพวกอันนี้เป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่12โวลต์ตรงเนี้ยจะเป็นกล่องฟิลนะครับจะเห็นว่าตรงนี้นะครับที่เป็นน้ำยาเนี่ยเย็นๆเลยนะครับ8องศาดูอุณหภูมิรอบๆนะครับไม่ได้มีตรงไหนที่มันจะร้อนมากนะครับก็35องศาดูอุณหภูมิจานเบรกสักหน่อยอุณหภูมิจานเบรกก็อยู่30องศานะครับแล้วก็ดูรอบๆคันนะบริเวณพอร์ตชาร์จนะครับตอนเนี้ยที่สายชาร์จก็อุณหภูมิอยู่ประมาณ28องศานะครับสายเขาเนี่ยรับกำลังไฟได้สูงนะแล้วก็ตอนนี้เราชาร์จอยู่ที่148กิโลวัตต์สายก็ยังไม่ร้อนนะครับอุณหภูมิยางอยู่ประมาณ35องศาที่เห็นเป็นอุณหภูมิสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยพวกนี้จะเป็นกล้องนะครับลองดูใกล้ๆนะครับอุณหภูมิกล้องจะอยู่30กว่าองศาด้านใต้ตรงนั้นตอนนี้ชาร์จมาได้8นาทีนะครับเนี่ยมานิ่งๆเลยเกือบ150กิโลวัตต์ยาวเลยนะครับแบตเตอรี่เรากำลังจะ 50% แล้วนะครับเดี๋ยวผมไปกดหยุดชาร์จละชาร์จเร็วมากนะครับนี่ขนาดไม่ได้เต็มกำลังไฟที่แบบ180หรือ280กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จเร็วมากๆ50% ละไปดูที่ตู้ดีกว่าใช้เวลาไป8นาทีครึ่งนะครับเท่าเดิมเลยนะจาก28ขึ้นมาที่ 50% นะครับน่าจะได้กดหยุดตอนสัก9นาทีนะเพราะว่าต้องรอแอปโหลดอยู่นะครับกดหยุดที่9นาทีเราชาร์จขึ้นมาที่ 51% นะครับใช้เวลาชาร์จไป9นาทีนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 52% ก็ได้เพิ่มมาอีก 24% แล้วก็ระยะทางที่เราจะขับไปถึงเชียงใหม่เนี่ยอีก172กิโลเมตรซึ่งในแผนที่ที่เรากดนำทางไว้เนี่ยก็บอกว่าไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือระยะทางที่วิ่งได้อีก137กิโลเมตรนะครับคือผมลองคำนวณคร่าวๆแล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้า 1% วิ่งได้4กิโลเมตรเนี่ย
ยังไงเราก็น่าจะต้องวิ่งได้อีกเกือบ200 กิโลเมตรนะครับก็รวมเวลาชาร์จนะจากที่เชลรีชาร์จที่เราใช้เวลาชาร์จไป8 นาทีครึ่งกับที่นี่อีก9 นาทีรวมกันมันก็แค่17 นาทีครึ่งเองนะครับนี่ขนาดว่าเราไม่ได้ชาร์จแบบเต็มกำลังไฟนะครับคือถ้าวันนี้เราได้ชาร์จ180 กิโลวัตต์เต็มกำลังเนี่ยอาจจะใช้เวลาต่ำกว่า17 นาทีนี้อีกนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับขับไปถึงที่เชียงใหม่แล้วแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้นี่มีเวลาถ่ายให้ดูระหว่างชาร์จน้อยมากนะครับที่ตากก็ใช้เวลาชาร์จแค่8 นาทีมาที่นี่ก็ใช้เวลาชาร์จไปแค่9 นาทีในคันนี้ถ้าใช้งานตัว Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Lane Centering เนี่ยจะเรียกว่า X Pilot นะครับวิธีใช้เนี่ยเราก็กดที่ก้านเกียร์นะครับถ้ากด1 ครั้งจะเป็นการเปิดใช้งานเฉพาะ Adaptive Cruise Control นะครับเนี่ยความเร็วที่เราเซตไว้มันก็จะขึ้นเป็นวงกลมสีฟ้าๆแล้วก็มี Max ก็คือความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับการตั้งความเร็วเนี่ยก็กดที่ตรงนี้นะครับหมุนขึ้นลงแล้วก็กด2 ทีเร็วๆเนี่ยจะเป็นการเปิดใช้งาน Lane Centering คู่กันกับ Adaptive Cruise Control นะครับตอนนี้เราผ่านช่วงที่เป็นจุดกลับรถอันนี้ก็ยังไม่มีอาการที่เป๋ออกทางด้านขวาตามลูกศรนะครับแล้วก็เราลองดูนะด้านหน้าจะเป็นโค้งนิดๆโค้งแบบนิดหน่อยอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมลองใช้นะครับเดี๋ยวเราลองเพิ่มความเร็วขึ้นเป็นสัก110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเราหมุนเร็วๆเนี่ยความเร็วจะขึ้นทีละ5นะครับถ้าหมุนค่อยๆเนี่ยจะขึ้นทีละ1เท่าที่ผมลองใช้ดูนะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ยคันเนี้ยจะชะลอความเร็วลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ยังไม่สมูทมากนะเขาจะแบบชะลอความเร็วแล้วก็หักพวงมาลัยทีละนิดนี่นะครับข้างหน้าเนี่ยรถบรรทุกเกือบจะค่อมเลนรอบนี้ไม่เป็นไรนะพอจะถ่ายให้ดูเนี่ยไม่ชะลอนะครับเรามาลองดูเวลาใช้ Adaptive Cruise Control บวก Lane Centering เนี่ยช่วงเข้าโค้งเนี่ยมันจะไม่ค่อยสมูทนะครับเราเซตความเร็วไว้ที่110แต่เขาลดความเร็วลงมาเหลือประมาณ90กว่าแล้วก็เวลาโค้งเนี่ยก็จะมีการคล้ายๆเหมือนชะลอแล้วก็ค่อยๆหักพวงมาลัยโค้งนะครับมันจะยังไม่ค่อยเนียนนะเนี่ยชะลอความเร็วลงมาเหลือ95 93นะครับเหมือนเราแตะเบรกแล้วก็ค่อยๆเข้าโค้งเดี๋ยวผมลองเซตความเร็วลงมา90นะครับก่อนหน้านี้ลองเซตสักประมาณ90เนี่ยจะค่อนข้างสมูทหน่อยนะครับตอนนี้เป็นความเร็ว90นะครับที่ความเร็ว90เนี่ยเวลาเขาเข้าโค้งให้เนี่ยจะสมูทกว่าที่เราตั้งไว้ที่110นะครับค่อยๆไปตามโค้งอันนี้ผมประคองพวงมาลัยไว้นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นคนหักเลี้ยวที่ความเร็ว90นี้ถือว่าเข้าโค้งได้สมูทขึ้นนะแต่ก็ยังมีอาการเนี่ยพวงมาลัยมันจะเหมือนหักไปขวาแล้วก็จะแก้กลับมาทางซ้ายนะครับจะไม่ได้ไปแบบสมูทเหมือน Tesla นะส่วนตรงนี้ที่เราผ่านจุดกลับรถเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงไม่เจออาการอะไรนะครับโอเคเซตกลับไปที่ความเร็ว110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงข้างหน้าก็จะเป็นโค้งอีกแล้วนะครับก็จะได้ลองดูนะมาที่ความเร็ว110ค่อยๆเข้าโค้งถ้าโค้งกว้างๆเนี่ยก็จะยังไม่ลดความเร็วนะในทางตรงเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเจอโค้งเข้าไปเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะคอยชะลอรถแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะยังเลี้ยวไม่ค่อยสมูทสักเท่าไหร่เนี่ยชะลออีกแล้วอีก1โค้งนะครับพอจะเข้าโค้งก็ชะลอความเร็วลงมาเหลือต่ำกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ย
จะเห็นว่าเข้าโค้งไม่ค่อยสมูทนะครับผมลืมให้ดูฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติคือเวลาที่เราใช้งาน Adaptive Cruise Control กับ Lane Centering อยู่เนี่ยเรากดเปลี่ยนเลนนะครับกดเปิดไฟเลี้ยวรถก็จะเปลี่ยนเลนให้เราเลยนะครับจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องกดลงไปสุดก็ได้นะครับไฟเลี้ยวมันจะมีสเต็ปที่เรากดเบาๆแล้วมันจะกระพริบ3ครั้งก็เปลี่ยนเลนให้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกดเบาๆเขาก็เปลี่ยนเลนให้อย่างสมูทเลยนะครับรอบนี้เจอจุดกลับรถแล้วมีอาการหักขวาไปนิดนึงด้วยเมื่อกี้อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคันนี้ถ้าใช้ Adaptive Cruise Control กับ Lane Centering นะครับช่วงที่เป็นพวกทางโค้งเนี่ยมันไม่ค่อยสมูทเลยก็เห็นแล้วนะครับอาการเมื่อกี้แล้วก็ลองเปลี่ยนเลนนี่มืดเลยนะครับเนี่ยเปลี่ยนเลนให้สมูทนะฟังก์ชันนี้ใช้งานดีนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองดูถ้าเราใช้งานแค่ Adaptive Cruise Control นะแล้วเรากดเปลี่ยนเลนไม่ได้นะครับตัวเปลี่ยนเลนอัตโนมัติเนี่ยเราจะต้องใช้ตัว Lane Centering ด้วยกด2ทีแล้วก็กดเปลี่ยนเลนนะครับในกราฟิกตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเลนนะครับก็ค่อนข้างสมูทนะเปลี่ยนเลนอีกทีนะครับตอนนี้ไม่มีรถอยู่ด้านหลังเปลี่ยนซะช่วงโค้งด้วยนะครับใช้ได้อยู่นะแต่พอเจอโค้งเนี่ยคันนี้ก็ชะลอตลอดเลยนะครับจะลดความเร็วลงมาเหลือประมาณ90กว่าเนี่ย96แต่พอเราใช้ความเร็ว90นะอันนั้นจะเข้าโค้งได้ดีขึ้นคือเขาจะไม่ชะลอความเร็วเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยถึงแม้เราจะเซตความเร็วไว้สัก100 กว่า110นะครับเขาก็จะลดความเร็วลงมาอยู่90กว่านะถ้ามันเป็นช่วงที่หักโค้งมากๆนะครับลองดูจุดกลับรถตรงนี้ตรงนี้ไม่มีอาการอะไรนะครับช่วงที่มีอาการก่อนหน้านี้คือมันเพิ่งพ้นโค้งมาพอดีแล้วมาเจอจุดกลับรถเดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องเวลากลางคืนนะครับเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะเห็นว่า noise ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเมื่อกี้เปิดซ้ายแล้วก็ลองดูภาพจากกล้องด้านขวาสำหรับกล้องที่มันขึ้นมาโชว์เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันคือกล้องตัวที่ติดอยู่ด้านข้างรถนะครับด้านซ้ายและด้านขวาที่มันส่องย้อนกลับไปด้านหลังผมลองเปิดให้ดูอีกครั้งนึงเนี่ยมันเป็นมุมที่ติดอยู่ตรงด้านหน้ารถเนี่ยส่วนเวลาที่เราขับอยู่นะครับเราสามารถดูกล้อง360องศาได้ที่ผมถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นกล้องคนละตัวกันนะจะสังเกตว่าสีภาพก็ไม่เหมือนกันแล้วก็ noise น้อยกว่าสำหรับกล้องด้านข้างเนี่ยอันเนี้ยน่าจะมาจากตรงบริเวณใต้กระจกมองข้างทั้ง2ด้านนะครับแล้วก็เราสามารถดูเป็นแบบ3มิติกดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ลูดดูอย่างนี้ระหว่างที่ขับได้เลยนะที่ความเร็วสูงเนี่ยก็ยังสามารถดูได้นะครับเดี๋ยวผมลองเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆอันเนี้ยความเร็ว100กว่าแล้วนะกล้องก็ไม่ตัดนะครับในบางรุ่นเนี่ยความเร็วเกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็ตัดตัวกล้องรอบคันไปแล้วนะครับอันนี้เราก็สามารถหมุนดูได้เลยนะนอกจากที่หมุนตรงนี้เราก็เอานิ้วหมุนตรงนี้ได้เลยสไลด์ไปนะครับถ้าเป็นกล้อง360นะก็ภาพจะค่อนข้างเนียนหน่อยนะครับถึงแม้จะมีnoise อยู่บ้างนะนี่มุมภาพเขาทำมาถือว่าค่อนข้างดีนะครับเหมือนกับเรามองรถเราอยู่จากด้านนอกเลยพอเราเปิดกล้อง360องศานะครับแล้วก็ดูนะครับเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าไฟท้ายเราติดเพราะว่ากล้องเขาส่องลงไปที่พื้นนะครับเดี๋ยวลองให้ดูอีกครั้งนึงยกเท้าออกจากคันเร่งนะเห็นไฟเบรกจากด้านท้ายนะครับที่ส่องลงไปที่พื้น
ทีนี้ลองดูช่วงถนนมืดๆนะครับด้านหน้ามีรถอยู่นะก็ต้องรอสักพักนะครับถึงเขาจะเห็นรถแล้วก็ในรูปเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างไกลแต่ว่าของจริงนี่อยู่ใกล้มากเลยนะครับเมื่อกี้ผมลองขับให้ดูนะว่าเมื่อไหร่รูปรถจะขึ้นมาเนี่ยน่าจะเพราะว่าพอกลางคืนเนี่ยทำให้เห็นรถไม่ค่อยชัดนะครับยกเว้นว่าเราเข้าไปใกล้ๆแล้วเดี๋ยวลองดูที่ข้างหน้าอีกรอบนะครับช่วงกลางวันเนี่ยจะเห็นว่ารูปจำลองรถขึ้นมาเต็มไปหมดนะแต่ว่าช่วงกลางคืนอันเนี้ยรถอยู่ใกล้ๆเลยนะครับแต่ว่าในรูปเนี่ยอยู่ค่อนข้างไกลเดี๋ยวลองขับคู่กันดูนะครับเนี่ยเกือบจะถึงท้ายรถบรรทุกแล้วแต่ระยะห่างตรงนี้ยังไกลอยู่เลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าเราหนุนน่าจะมีรถกระบะอยู่อีก1คันเดี๋ยวลองดูนะครับขับเข้าไปอันนี้รถกระบะเขาก็เห็นขึ้นมาในกราฟิกอยู่นะครับนี่ผมจับพวงมาลัยอยู่ตลอดนะแต่ว่าจับค่อนข้างนิ่งเขาก็เตือนขึ้นมาให้จับพวงมาลัยนะครับเมื่อกี้ช่วงที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยถ้าอยู่ในจุดที่เป็นจุดอับนะครับเขาก็จะโชว์รูปรถคันด้านข้างเป็นสีแดงๆเดี๋ยวลองเปิดไฟเลี้ยวช่วงนี้อันนี้กล้องบังนะครับเราย่อขยายตรงกล้องได้นะอันนี้ระยะมันไม่เป็นจุดอับแล้วนะครับแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวม 2,360 กิโลนะครับโอ้โห 2.3 ตันน่ะแต่ว่าประหยัดพลังงานได้ขนาดนี้เลยนะครับตอนนี้มาถึงที่ลำปางนะครับจะเป็นจุดที่เป็นเส้นทางลัดนะครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงการนำทางนะครับเสียงนี่เหมือนล่ามมาแปลให้ฟังเลยนะไปตามถนนนี้เป็นระยะทาง71 กิโลเมตรใครที่ได้มาใช้ระบบนำทางของคันนี้นะครับมันจะเหมือนมีคนพูดกรอกหูเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะเพราะว่าคันนี้มีลำโพงอยู่ตรงพนักพิงศีรษะนะครับตอนนี้ขับอยู่บนทางหลวงดอยขุนตาลนะครับความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ประมาณ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงที่เป็นเข้าโค้งเนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงอาการโค้งขึ้นมาบ้างนะครับถ้าเราเข้าโค้งแรงๆแต่ก็ในความเร็วประมาณ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอันนี้กำลังเข้าโค้งให้ดูเลยนะครับก็ยังค่อนข้างมั่นใจนะครับไฟหน้าของคันนี้พอเป็นช่วงที่มันลงเนินหน่อยนะครับ มันจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างก้มต่ำนะก็เป็นปกตินะครับถ้าช่วงลงเนินเนี่ยหัวมันทิ่มลงแต่พอดีว่าไฟที่เขาเซตมาตอนเนี้ยในทางด้านขวาเนี่ยมันจะต่ำกว่าทางด้านซ้ายนะเลยให้ความรู้สึกเหมือนว่ามันก้มต่ำไปหน่อยแต่ตรงที่เป็นทางราบนะครับที่ได้ถ่ายให้ดูไปก่อนหน้านี้อันนั้นมันก็โอเคนะแต่พอเป็นช่วงที่มันก้มต่ำเนี่ยทางฝั่งของคนขับเนี่ยมันระยะมันจะสั้นกว่าทางฝั่งด้านซ้ายนะครับเนี่ยขับเพลินๆนะครับช่วงที่มันไม่ได้มีโค้งเยอะเนี่ยความเร็วขึ้นมา120กว่านะครับเราก็ยังเข้าโค้งที่ความเร็ว110นะนี่แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับพอมันโค้งเยอะๆเนี่ยแบบนี้เราจะรู้สึกว่าต้องพยายามบังคับพวงมาลัยดีๆนะถ้ามันโค้งมากๆและอย่างอันนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยนะครับอย่างเงี้ยจะรู้สึกถึงอาการโค้งของรถที่เพิ่มขึ้นมานะครับแรงที่มันเหวี่ยงออกไปเนี่ยพอเป็นรถ SUV นะครับที่มันสูงมันจะรู้สึกอาการพวกนี้ได้ชัดเจนนะครับแล้วก็คันนี้เขาเซตมาแบบ
นุ่มหนึบกำลังดีนะคือมันไม่ได้แข็งกระด้างนะถ้ารถที่เซ็ตมาแบบแข็งกระด้างหน่อยเวลาที่เราเข้าโค้งมันก็อาจจะมั่นใจกว่านี้นะครับแต่ก็ต้องแลกกับความกระด้างที่เพิ่มเข้ามาอันนี้ถ้าเราขับพวกทางตรงหรือโค้งกว้างๆเนี่ยมันก็โอเคเลยนะตรงนี้จะเริ่มลงทางชันมากๆนะผมลองยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถชะลอลงมาเรื่อยๆนะครับจนความเร็วลงมาเหลือ64เลยทั้งที่ตรงนี้หน้ายังชันลงไปเรื่อยๆนะครับลองอีกทีนะนี้ยังลงทางชันนะครับความเร็วอยู่ประมาณ100ยกเท้าออกจากคันเร่งถือว่ารีเจนแรงนะความเร็วลดลงเรื่อยๆนะครับลดลงไปเรื่อยๆเหลือ60กว่าเลยถ้าเราลงพวกภูเขาหรือทางชันๆก็ตั้งค่าการรีเจนไว้ที่ X pedal นะครับแทบจะไม่ต้องแตะเบรกเลยนะแตะคันเร่งแล้วก็ยกเท้าออกในการตั้งค่ารีเจนไว้ที่ X pedal เนี่ยนะครับต้องบอกว่าที่ขับมาคราวนี้เนี่ยใช้ความเร็วไม่เกิน120-125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้หาว่าไปยกเลิกสปีดลิมิตอันเนี้ยตรงไหนขับเกินเมื่อไหร่นี่ร้องดังเลยนะครับนี่ลงทางชันมาตั้งนานเนี่ยเท้ายังไม่ได้ยกออกมาจากคันเร่งเลยนะครับค่อยๆผ่อนคันเร่งแล้วมันก็จะกลายเป็นการหน่วงความเร็วด้วยการใช้มอเตอร์รีเจนนะตอนนี้ไม่มีรถตามมาด้านหลังนะครับผมจะลองยกเท้าออกจากคันเร่งปล่อยไปเรื่อยๆเลยนะครับมองไปไกลๆด้านหลังนี่ยังไม่เห็นมีรถตามมานะดูครับนี่เราเพิ่งลงเนินมาแล้วก็ชะลอลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่มีรถตามมาด้านหลังนะเลยลองให้ดูได้นะครับความเร็วลดลงมาเหลือ6 5 4 3 2แต่ไม่หยุดนิ่งนะครับอยู่ที่2แล้วก็ไปอย่างนี้เรื่อยๆผมเลยบอกว่ามันคล้ายกับ one pedal drive แต่ว่ารถเราไม่หยุดนิ่งเฉยๆที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS จะอยู่ประมาณ116-117กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เรามาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานสำหรับความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะอยู่ประมาณ 20.5 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับที่ค่าเฉลี่ยเนี่ยถ้าเราวิ่งยาวๆเลยนะแบบว่าไม่มีการรีเจนตลอดทางกับแบตขนาด 87.5 กิโลวัตต์เอาร์เนี่ยหารกันแล้วก็ยังได้เฉียด400กิโลเมตรนะครับคุณมาถึงจุดหมายแล้วที่ฟ้าหั่นอยู่ทางซ้ายพอเลี้ยวเข้ามาถึงโรงแรมนะครับตัวแผนที่ที่นำทางเนี่ยเขาก็ออกจากระบบนำทางทันทีเลยนะเมื่อกี้ผมว่าจะถ่ายให้ดูแค่เลี้ยวเข้ามาออกเลยผมนึกว่ามันจะต้องเข้ามาถึงตรงนี้ก่อนถึงจะออกจากระบบนำทางนะครับมาถึงตอน1:28 นาทีนะครับเราออกเดินทางตอนบ่าย3:25 นาทีก็ใช้เวลาไป10ชั่วโมงกับอีก3นาทีซึ่งผมมีแวะที่พาไปดูตรงปตท.โค้งไผ่นะครับนั่นก็อยู่ประมาณ40นาทีมีแวะเข้าห้องน้ำระหว่างทางรวมๆก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับชั่วโมงกว่าตัดตรงนี้ออกไปก็จะเหลือ9ชั่วโมงเราใช้เวลาชาร์จจริงๆเนี่ยแค่17นาทีเองนะครับ17หรือตีเป็น18นาทีก็ได้ระยะทางที่เราขับมาวันนี้ทั้งหมด678.8 กิโลเมตรนะครับเวลาที่ขับเนี่ย8ชั่วโมง34นาทีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.6 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรอันนี้ตรงหลังจากชาร์จก็คือที่เถินนะครับเราขับมา170กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 14% ก็ใช้ไป 38% นะครับมาดูที่กราฟการใช้พลังงานนะครับสำหรับ678กิโลเมตรเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.6 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยก็จะเห็นเลยช่วงแรกที่มี
ขับช้าๆนะครับ80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาช่วงหลังเนี่ยจะมีการเร่งที่ความเร็วสูงขึ้นนะครับดูจากกราฟได้เลยแล้วก็มีพวกขึ้นลงเขานะครับขึ้นลงเนินเวลานิ้วเราชนจอเนี่ยมันจะชอบเลื่อนไปมาอย่างนี้นะครับแล้วก็มาดูที่100กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยจากช่วงประมาณลำปางมาถึงที่เชียงใหม่นะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่18กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรตรงนี้ก็รวมที่เราขับขึ้นทางหลวงดอยขุนตาลด้วยนะครับมันก็จะมีการใช้พลังงานที่เยอะแล้วก็เวลาที่ลงเนินก็รีเจนตรงเนี้ยได้มาเยอะนะครับถ้าจะคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายนะครับก็เอา 16.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยคูณ678กิโลเมตรนะครับคูณ 6.78 ก็จะได้ปริมาณไฟที่ใช้เนี่ย112กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับหรือ112หน่วยก็ลองเอาคูณดูคร่าวๆได้นะครับเช่นถ้าเราชาร์จตู้ Elex by eGat เนี่ยตลอดการเดินทางก็คือหน่วยละ 7.5 บาทจะเท่ากับ845 บาทนะครับก็หาร679กิโลเมตรตกกิโลเมตรละ 1.24 บาทนะครับอันนี้เป็นคำนวณแบบคร่าวๆนะถ้าเราชาร์จ PA หรือ EV Station เนี่ยช่วง Off Peak นะครับก็ถูกลงกว่านี้อีกเพราะว่าคันเนี้ยชาร์จกับ EV Station ก็ได้110กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับชาร์จ110กับที่เราชาร์จวันเนี้ยมันประมาณ130-150มันใช้เวลาชาร์จต่างกันไม่มากนะเราจะใช้เวลาชาร์จช่วงที่แวะกินข้าวก็ได้ที่ผมแวะซื้อของกินแล้วก็แวะพักโดยที่วันนี้ไม่ได้ชาร์จไปด้วยนะครับทำให้เสียเวลาช่วงนั้นไปเปล่าๆแล้วก็เวลาเราคำนวณค่าจากหน้าจอเนี่ยมันคือค่าที่ใช้จริงๆนะครับแต่เวลาเราไปชาร์จเนี่ยสมมุติเรานั่งอยู่ในรถไปด้วยแล้วก็เปิดแอร์มันก็จะมีพวก loss ระหว่างการชาร์จทำให้ค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยอาจจะสูงกว่าที่เราคำนวณเมื่อกี้นะครับเพราะว่ามันยังไม่รวมเวลาที่เราไปชาร์จแล้วก็มันจะมี loss เช่นเวลาที่เราชาร์จไปด้วยเนี่ยมันก็จะต้องจ่ายไฟให้กับระบบแอร์หรือระบายความร้อนให้กับแบตเตอรี่เรานะครับที่ Moose Hotel เนี่ยก็จะมีวอลชาร์จอยู่3เครื่องนะครับมีทั้งหมด6หัวชาร์จจะมีทั้งที่เป็น3เฟสแล้วก็เฟสเดียวนะครับ3เฟสก็ชาร์จได้สูงสุดถึง22กิโลวัตต์นะครับของที่นี่แล้วก็ตอนนี้ที่เราเสียบชาร์จอยู่คันนี้รองรับได้ที่11กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวให้ดูบนหน้าจอนะตอนนี้บนหน้าจอรถนะครับขึ้นว่า 10.6 กิโลวัตต์จะต้องใช้เวลาชาร์จ8ชั่วโมง24นาทีนะครับจากแบตประมาณ 14% เนี่ยขึ้นไปเต็ม 100% ดูที่หน้าจอกลางนะครับแล้วก็กดที่ตรงนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับแต่ว่าชาร์จ AC เนี่ยมันจะค่อยๆไปนะตอนนี้มันก็เลยยังไม่ได้พล็อตอะไรขึ้นมานะครับก็จะมีกระแสไฟกับแรงดันไฟเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้พอเป็น3เฟสเนี่ยก็ขึ้นว่า400โวลต์กระแสไฟ15แอมป์สำหรับราคาเนี่ยจะเป็นเหมาจ่ายนะครับ350 บาทตลอดการเสียบชาร์จ1ครั้งคือถ้าเป็นรถที่แบตใหญ่ๆเนี่ยมาชาร์จก็จะคุ้มนะครับอันนี้ต้องใช้เวลาชาร์จ8ชั่วโมงแต่มาถึงก็เกือบตี2ละพรุ่งนี้ผมน่าจะออกก่อน8ชั่วโมงนะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับถ้ามันยังไม่เต็มก็อาจจะออกไปชาร์จข้างนอกหรือว่าถ้าตื่นไม่ไหวก็อาจจะชาร์จเต็มนะครับ8ชั่วโมงนะมันก็10โมงอันนั้นก็อาจจะสายไปเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวดูอีกทีนะครับถ่ายให้ดูไฟรอบคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูไฟในห้องโดยสารคือคันนี้ไม่มีแอมเบียนไลท์แล้วก็เบาะในห้องโดยสารเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำนะครับทำให้เวลาเรามองเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยมันจะค่อนข้างสลัวๆหน่อยนะเพราะว่าไฟที่ส่องห้องโดยสารเนี่ยก็ไม่ได้แรงมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูที่ตรงนี้ตรงนี้จะมีไฟให้มาด้วยนะครับสีนวลๆหน่อยนะ
ทีนี้ไปดูที่ข้างหลังนะครับบริเวณตรงนี้ก็ไม่มีไฟอะไรเลยด้านหลังเนี่ยก็ไม่ต่างกันนะครับมันไม่ได้สว่างมากก็จะมีไฟที่ส่องลงมาจากด้านบนตรงมือจับนะครับทั้งสองด้านอันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็มาดูที่ไฟด้านหลังไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็น sequential นะครับลองเปิดดูที่ตรงนี้นะครับดูที่เก็บของด้านหลังที่เก็บของด้านหลังเนี่ยก็จะมีไฟส่องจากด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาอันนี้เนื่องจากช่วงที่เราขับมาที่มันเหลือเยอะนะครับช่วงที่เร่งความเร็วแล้วก็เบรกเนี่ยทำให้ของด้านท้ายนี่มันก็สไลด์ไปมานะครับเวลาที่ฝาท้ายเนี่ยยกขึ้นมาแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับทีนี้พอมันยกขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นไฟที่ส่องลงมาด้านท้ายรถแทนไปเลยนะครับเพิ่งเห็นในคันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ดีนะครับเวลาปิดลงไปเนี่ยเป็นไฟส่องป้ายทะเบียนแต่เวลาเปิดกลางขึ้นข้างบนเนี่ยมันเหมือนเป็นโคมไฟที่ส่องจากข้างบนแล้วก็ส่องมาบริเวณพื้นที่ด้านหลังรถนะครับตอนนี้เวลา 10 โมงครึ่งนะครับแล้วผมจอดรถตากแดดไว้ช่วง10 นาทีก่อนหน้านี้เราสามารถกดในแอปได้นะครับให้รถเนี่ยเปิดแอร์แล้วก็ทำความเย็นรอไว้นะผมกดเป็น Max เลยเดี๋ยวให้ดูอุณหภูมิภายในรถนะครับรถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มทุกด้านเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถสำหรับนำมาทดสอบอุณหภูมิกระจกบานหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 44-45 องศาตอนนี้จะได้ยินเสียงแอร์ที่เป็นเบอร์ที่เปิดสุดนะครับเขาจะปรับอุณหภูมิลงต่ำสุดแล้วก็เปิดแอร์แรงสุดอุณหภูมิกระจกด้านข้างอยู่ที่ 31แล้วก็อุณหภูมิหลังคานะครับกระจกหลังคาเนี่ยอยู่แค่ประมาณ30 กว่าองศาเองนะครับคันนี้ตั้งแต่ที่ผมได้ทดสอบขับไปกรุงเทพหัวหินน่ะก็รู้สึกว่าหลังคากระจกเขากันความร้อนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับคือเมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้ลองเพราะว่ามันแทบจะไม่มีแดดเลยอย่างเช่นตอนนี้ที่เราจอดตากแดดไว้มันก็ตั้งแต่ 7-8 โมงนะครับจนถึง 10 โมงกว่าเนี่ยถ้าเอามือจับนะมันไม่ได้ร้อนมากขนาดที่ว่าเอามือแตะค้างไว้ไม่ได้นะครับเนี่ยมันแค่30 กว่าองศาเองแต่ถ้าเป็นกระจกบานหน้าอยู่ที่40เลยนะครับตัวสารที่เขาเคลือบกันความร้อนมาเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูอุณหภูมิทางด้านบนอุณหภูมิด้านบนเนี่ยอยู่40 กว่าองศานะครับที่โดนแดดตอนนี้แอร์ก็ปิดลงไปแล้วนะครับถ้าเรากดให้เป็น Max ทำความเย็นเต็มที่เขาจะทำงานอยู่15 นาทีก่อนที่เราจะมาขึ้นรถนะครับก็เปิดทั้งแอร์ด้านหน้าแอร์ด้านหลังแล้วก็แอร์ที่เบาะนะครับตัวเบาะลมเย็นดูอุณหภูมิกระจกด้านหลังนะครับ37 องศาแล้วก็ที่มันร้อนๆอยู่ตรงขอบเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสีดำๆเลยนะครับแล้วก็อุณหภูมิกระจกด้านหลัง40 กว่าองศานะครับก็ไม่ได้ติดฟิล์มสรุปกว่าจะได้ออกก็ 10 โมงครึ่งนะครับตอนแรกแผนคือจะออกตั้งแต่ 8-9 โมงถ้าเป็นที่พักที่มีที่ชาร์จแบบนี้นะครับเรามาถึงเสียบชาร์จไว้กลางคืนตื่นเช้าขึ้นมาแบตก็เต็ม 100% เดี๋ยวให้ดูในหน้าจอรถนะครับแบตเรา 99% นะครับตอนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเปิดให้แอร์เนี่ยปรับอุณหภูมิภายในห้องโดยสารให้เย็นรอเรามาขึ้นรถนะครับก็ลดลงแค่ 1% แล้วก็แบตเต็มพร้อมที่จะขับเที่ยวได้ละบนหน้าจอ Trip Meter เนี่ยตัวตั้งแต่เริ่มต้นก็จะรีเซ็ตนะครับแล้วก็มาที่หน้าจอกลางเนี่ยของตั้งแต่เริ่มต้นกราฟก็รีเซ็ตไปทั้งหมดนะครับแต่การใช้พลังงานเฉลี่ยตั้งแต่เราขับมาเมื่อคืนเนี่ยยังคงค้างอยู่เท่าเดิมนะครับ 16.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100 กิโลเมตรแล้วก็เขามี Trip A Trip B นะยังจำระยะทางไว้นะครับเสียดายไม่ทำแยกว่า Trip A เนี่ยใช้พลังงานเฉลี่ยเท่าไหร่แล้วก็ใช้ปริมาณไฟไปทั้งหมด
กี่กิโลวัตต์เอาร์นะครับมีให้จับทริประยะเฉยๆแต่ว่ามันจะไม่มีบอกค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเป็นทริปแยกนะครับระยะทางที่จะขับไปถึงทางขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยก็ประมาณ144กิโลเมตรจากที่โรงแรมนะครับไปกลับรวมขับขึ้นทดสอบเนี่ยมันก็ประมาณ300กิโลเมตรซึ่งคันนี้ไม่น่าห่วงอยู่แล้วขับไปกับแบตเหลือแน่ๆเดี๋ยวไปถึงที่ทางขึ้นแล้วมาดูกันอีกทีครับเวลาที่จอดติดไฟแดงเนี่ยถึงแม้เราจะเหยียบเบรกจนความเร็วเหลือ0แล้วแต่ว่าออโต้โฮลเนี่ยจะยังไม่ทำงานนะครับเราต้องเหยียบลงไปที่เบรกอีกนิดนึงให้ตัว A สีเขียวขึ้นมารถก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับโดยที่เราสามารถยกเท้าออกจากเบรกได้แล้วก็พอรถเคลื่อนออกตัวเราก็แตะคันเร่งเบาๆรถก็จะไหลออกไปนะครับเส้นจากเชียงใหม่ไปอ่างขางนี่ตอนนี้น้ำไม่ท่วมแล้วนะครับแต่ว่ายังมีบางจุดนะที่เป็นดินสไลด์เมื่อกี้ก็ดินสไลด์ลงมากินพื้นที่ไปเยอะเหมือนกันนะครับขับมาได้ระยะ54กิโลเมตรนะครับตากแดดมาตลอดนะวันนี้อุณหภูมิภายนอก30กว่าองศาตัวหลังคากระจกเนี่ยกันร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับแทบจะไม่รู้สึกถึงไอร้อนที่ลงมาจากบนหัวเลยแล้วก็เราเอามือไปแตะไว้ได้เลยนะมันไม่มีความร้อนแบบที่แตะแล้วร้อนมากๆเลยนะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับที่เมื่อวานเนี่ยเราได้ขับผ่านดอยขุนตาลเราก็จะรู้สึกได้เลยถ้าเป็นช่วงที่มันโค้งแคบๆนะครับอาการโยนของรถเนี่ยก็จะรู้สึกได้ชัดขึ้นนะเพราะว่าด้วยความสูงของรถนะครับที่เป็นรถ SUV แล้วก็เซ็ตมาแบบนุ่มหนึบกำลังดีนะไม่ได้แบบแข็งกระด้างพอมาเจอโค้งแบบนี้นะครับเส้นทางเชียงใหม่ดอยอ่างขางเนี่ยมันจะโค้งไปมาแล้วก็มีน้ำหนักบรรทุกมาด้วยแบบนี้นะครับแรงมันก็จะเหวี่ยงไปมาเจอดินสไลด์มา 4-5 จุดแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยที่เป็นน่าจะเป็นต้นไม้หักล้มมาปิดถนนเลยนะก็เคลียร์ทางไปแล้วนะครับแล้วก็ด้านขวามือของเราเนี่ยเป็นแม่น้ำนะตอนนี้ระดับน้ำก็ลดลงไปเยอะแล้วจากช่วงประมาณสัก 4-5 วันก่อนที่น้ำท่วมนะครับเส้นทางที่ขับไปดอยอ่างขางนี่ก็มีช่วงที่โดนน้ำท่วมไปวันหนึ่งเหมือนกันนะขับเส้นทางเนี่ยถ้าเราจะทำเวลาได้ดีนี่ต้องพกดวงมาด้วยนะครับต้องไม่เจอรถเยอะๆถ้าเจอรถเยอะแล้วเป็นรถบรรทุกด้วยก็ต้องขับตามกันไปเรื่อยๆกว่าจะมีจุดที่ให้แซงได้บนหน้าจอตอนนี้ผมใช้เป็น Apple CarPlay นะครับเอาแมปจาก Google Map เนี่ยขึ้นมาแสดงก็เท่าที่ใช้งานมาก็โอเคนะยังไม่เจอปัญหาอะไรแล้วก็ตอนนี้ใช้งานเป็นแบบไร้สายด้วยนะครับระหว่างทางที่ขับมานะครับวันนี้ผมแวะเข้าห้องน้ำแป๊บนึงถ่ายให้ดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับนี่กระจกหน้าอยู่43องศาแล้วก็กระจกหลังคา30กว่าองศานะครับกระจกหลังคาเนี่ยถือว่ากันความร้อนได้ดีนะครับเมื่อกี้ผมเอามือจับดูระหว่างขับเนี่ยมันก็อุ่นๆนะคือบางคันเนี่ยร้อนมากจนเราเอามือแตะค้างไว้ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเบาะมีเป่าลมเย็นนะครับรถที่มีเบาะเป่าลมเย็นเนี่ยเราเดินทางไกลใช้งานในประเทศไทยในเมืองเนี่ยสบายเลยนะครับเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ20กว่าองศานะครับบางจุดก็ต่ำกว่า20ด้วยดูอุณหภูมิด้านหลังนะกระจกด้านหลังก็40กว่าองศานะครับตอนนี้ขับอยู่ช่วงเชียงดาวนะครับเมื่อวานที่ขับมาเนี่ยก็ไม่น่าจะคิดไปเองนะว่าแอร์มันหนาวคือตอนนี้แดดร้อนๆเลยนะครับแล้วก็ขับตากแดดมาตลอดผมตั้งไว้ที่20องศานะครับตอนนี้ยังรู้สึกหนาวเลยฝั่งขวาเนี่ยตั้งให้มันเป่าไว้ที่มือนะครับก็เย็นมากๆนี่ขนาดฝั่งผู้โดยสารยังไม่ได้เปิดนะครับพอไม่เปิดฝั่งผู้โดยสารเนี่ยแรงลมก็เลยมาเต็มๆทางด้าน
ฝั่งคนขับเลยนะ อันนี้ผมเปิดให้มันกระจายทั่วรถแอร์นี่ทำมาได้ดีนะครับ เย็นดี ตอนนี้มาถึงบริเวณที่จะขับขึ้นดอยอ่างขางแล้วนะครับระยะทางที่ขับมาทั้งหมดเนี่ยให้ดูตรงหลังจากชาร์จนะครับ 139.7 กิโลเมตรแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 73% ไอ้ด้านบนเนี่ยผมจอดแล้วเผลอไปล็อกรถคือพอเราล็อกรถแป๊บเดียวเนี่ยมันรีเซ็ตใหม่เลยนะครับระยะทางจะต่างกันอยู่ประมาณ17กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.5 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรตอนนี้มาถึงช่วงเนินแรกที่จะขับขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตแล้วเดี๋ยวเราจะลองช่วงเนินชันแรกนี้ก่อนนะครับดูอาการของรถคร่าวๆนะเดี๋ยวจะทดสอบหยุดตรงเนินชันนะครับตอนนี้ตั้งรีเจนไว้ที่ต่ำสุดรถจะไหลถอยหลังนะครับแล้วก็ถ้าผมเลือกเป็น X pedal เลยแบบรีเจนหนักสุดนะครับตอนนี้ยังไม่มีรถมาด้านหลังรถก็ถอยลงนะครับเราจะต้องเหยียบเบรกให้ออโต้โฮทำงานถึงรถจะหยุดตรงเนินชันได้แล้วก็ลองเร่งออกตัวเร่งออกตัวได้สบายๆนะครับแต่คันเร่งลงไปเบาๆเนี่ยรถก็พุ่งขึ้นไปเลยอันนี้มันอยู่ในโหมดสปอร์ตแล้วนะครับที่ต้องทดสอบให้ดูตรงจุดเมื่อกี้นะครับบางยี่ห้อเนี่ยถ้าเรายกเท้าออกจากคันเร่งจนความเร็วลงไปต่ำๆประมาณ5หรือ3กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็จะมีเร่งสวนให้เราเองนะครับรถจะไม่ไหลถอยหลังนะมันจะไหลขึ้นเนินได้เลยอันนี้ก็น่าจะแล้วแต่การทำงานของแต่ละยี่ห้อที่เซตมานะครับสำหรับเส้นทางอ่างขางเนี่ยก็จะเป็นการเทสสมรรถนะของมอเตอร์นะว่าเวลาที่เราบรรทุกมาหนักๆเนี่ยขึ้นเนินต่อเนื่องเส้นทางอ่างขางนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับคือรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ขึ้นได้ทุกคันแหละแต่ว่าขึ้นได้ง่ายกับขึ้นแบบพยายามก็ต่างกันไปนะครับพวกรถแรงม้าเยอะๆระบายความร้อนได้ดีๆเนี่ยก็ขึ้นยาวต่อเนื่องได้จนถึงสุดเลยแต่ในบางรุ่นเนี่ยก็อาจจะเจออาการมอเตอร์ร้อนก็คือเราขึ้นไปก็อาจจะต้องมีการจอดพักให้มอเตอร์มันอุณหภูมิลงมาด้วยนะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์รถเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดที่ทนได้นะครับส่วนใหญ่เลยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ180องศาถ้าเราขึ้นเขาต่อเนื่องหรือเอาไปขับในสนามนะครับจนอุณหภูมิมันสูงมากๆเนี่ยมันก็จะตัดกำลังมอเตอร์ลงนะครับเพื่อไม่ให้มันสูงไปกว่านั้นไม่งั้นมันก็จะเสียหายนะครับนี่เราบรรทุกน้ำหนักมารวมแล้วนะครับรวมตัวรถเนี่ยหนักอยู่ที่ 2,350 กิโลกรัมเมื่อคืนที่เราแวะที่ด่านชั่งน้ำหนักนะครับสำหรับอาการของรถคันนี้เนี่ยตอนที่เร่งขึ้นเนินจุดเมื่อกี้นะครับมันทำได้ง่ายมากเลยก็คิดว่าน่าจะขึ้นไม่มีปัญหานะ
แค่แตะคันเร่งแป๊บเดียวนะครับรถนี่พุ่งออกตัวอย่างง่ายๆเลยนะช่วงล่างเขาถือว่าเซ็ตมาโอเคนะครับถ้าเราใช้งานในเมืองขับทางไกลเนี่ยขับสบายดีเลยก็จะมีแต่ถ้าขับเส้นที่เป็นทางภาคเหนือเนี่ยนะครับที่โค้งมันเยอะๆเนี่ยมันต้องโค้งไปมาเรื่อยๆก็อาจจะรู้สึกถึงอาการโยนของตัวรถบ้างนะครับถ้าเวลามันเป็นโค้งแคบๆเดี๋ยวเราลองเร่งความเร็วตรงนี้ดูนะครับเร่งสบายๆเลย285 แรงม้าเนี่ยมองไปข้างหน้านี่คาดว่าเราอาจจะเจอฝนนะครับมีแต่หมอกเต็มไปหมดแล้วก็เมฆน้ำหนักที่บรรทุกเพิ่มมา240กิโลกรัมเนี่ยเวลาที่เราขับเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกเหมือนว่ามีน้ำหนักบรรทุกมาด้วยนะครับจะรู้สึกก็ตอนที่เวลาเข้าโค้งแรงๆมันจะมีแรงเหวี่ยงของน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นแต่เวลาที่เราเร่งคันเร่งเนี่ยทำได้แบบสบายๆไม่ได้เหมือนบรรทุกน้ำหนักมาด้วยเลยนะครับเวลาที่เรานั่งเต็มคันเนี่ยขับคันนี้มันก็ไม่ได้รู้สึกหนักนะครับเสียดายที่ Xpeng G6 เนี่ยยังไม่มีโปรไฟล์ใน Car Scanner นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะดูค่าต่างๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับค่าพวกการรีเจนที่เป็นตัวเลขกิโลวัตต์หรืออุณหภูมิมอเตอร์ต่างๆนะครับก็จะมีเฉพาะขีดบนหน้าจอให้ดูตอนนี้ผมตั้งโหมดสปอร์ตเรียบร้อยแล้วน่าจะไม่ต้องปรับอะไรแล้วมั้งเดี๋ยวผมออกมาหน้านี้ให้ดูนะครับเผื่อว่าในกล้องจะได้เห็นตรงขีดตรงนี้เวลาที่เร่งคันเร่งก็จะเป็นสีส้มถ้ายกเท้าก็จะเป็นการรีเจนนะครับในช่วงขาขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้รีเจนมากสักเท่าไหร่นะจะเริ่มขึ้นเนินหักศอกแรกนี้นะครับที่จุดตรงนี้เราเร่งออกตัวดูนะครับเวลาเร่งออกตัวนี้มันค่อยๆออกแบบสมูทนะครับถึงแม้จะออกตัวในโหมดสปอร์ตเนี่ยไม่ได้พุ่งขึ้นนะที่ตรงจุดนี้นะครับจะมีดินสไลด์สักเมื่อ 4-5 วันก่อนเองปิดทางทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เขาเคลียร์ทางไว้คร่าวๆแล้วจะเป็นทางชันขึ้นไปแล้วนะครับเราขึ้นในโหมดสปอร์ตนะคือความเร็วของตัวรถเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะพอทำความเร็วได้แล้วเนี่ยเรากดคันเร่งต่อเนื่องมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆเลยแต่ว่าช่วงที่หยุดออกตัวบนเนินชันเนี่ยตอนนั้นน่ะมันจะค่อยๆออกแบบสมูทนะครับจะไม่เหมือนเวลาที่ออกตัวบนทางราบเริ่มเจอฝนปล่อยๆแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกเนินชันที่ทดสอบเป็นประจำนะ
เหยียบสุดแล้วนะครับความเร็วมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นพอความเร็วสัก50ขึ้นไปแล้วเนี่ยเราแตะคันเร่งต่อก็จะพุ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยจะไม่เหมือนกับพวกที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อแล้วเอามาขึ้นดอยอ่างขางนะครับพวกนั้นนี่แตะคันเร่งเบาๆนี่พุ่งออกเลยมันจะมีมอเตอร์ตัวหน้ามาช่วยดึงด้วยตรงนี้กดขึ้นไปเลยนะครับก็จะค่อยๆขึ้นแบบสมูทนะครับก็ต้องพยายามกดคันเร่งสักหน่อยแม้จะขับในโหมดสปอร์ตนะครับอาการแบบนี้นี่อยากจะเห็นอุณหภูมิมอเตอร์เหมือนกันนะเสียดายไม่สามารถดูได้นะครับนี่ก็มีดินสไลด์ก็ต้องคอยระวังนะครับไม่ได้มีแค่ดินสไลด์นะมันจะมีก้อนหินตกลงมาด้วยนะครับช่วงก่อนหน้าเนี่ยเป็นก้อนใหญ่ขวางอยู่ที่กลางถนนเลยนะดูย้อนหลังได้ที่เพจเช้านี้ที่ดอยอ่างขางนะครับตรงนี้อีกเนินชันนะครับเร่งขึ้นตรงเนินชันเนี่ยเหยียบสุดนะครับมันจะค่อยๆกำลังมานะครับเนี่ยจะไม่ได้พุ่งปื๊ดออกเหมือนพวกขับ2มอเตอร์แล้วก็มาถึงจุดพักรถแล้วเร่งขึ้นต่อหมอกเพียบเลยนะครับวันนี้แล้วก็มีฝนไปปล่อยเนี่ยตรงจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่มีหินตกลงมานะครับโหวันนี้หมอกเยอะมากเลยครับช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ชันนะครับหลายคันเนี่ยถ้ามอเตอร์ร้อนเนี่ยจะมาหยุดอยู่แถวๆนี้นี่เร่งขึ้นมาที่ความเร็ว100อันนี้ต้องระวังละมองไม่ค่อยเห็นนะครับเราค่อยๆไปแล้วนะตอนนี้ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับหมอกลงเยอะอันนี้เราก็ให้สัญญาณนะครับเผื่อว่ามีรถลงมาลองดูช่วงโค้งนี่ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับโอ้โหฝนหนักแล้วแบบนี้จะลงจากรถได้ยังไง ลงรถไปวัดอุณหภูมิไม่ได้นะถ้าช่วงขับลงแล้วยังฝนตกหนักอยู่นะครับที่มันมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยเพราะว่าหมอกมันเยอะนะครับเร่งขึ้นตรงเนินชันไปได้แล้วโอ้โหแต่มองไม่เห็นครับวันนี้เร่งแรงไม่ได้ก็โอเคนะครับไม่เจออาการตัดกำลังของมอเตอร์นะขึ้นมาได้สบายๆนะครับฝนก็ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้กระจกด้านหน้าเนี่ยน่าจะเป็นอะคูสติกกลาสนะเพราะว่าเสียงเม็ดฝนที่กระทบกับกระจกมันค่อนข้างนุ่มนะครับถ้าคันไหนมันไม่เป็นอะคูสติกเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างดังแรงแล้วก็กระจกด้านข้างซ้ายขวาคู่หน้าเนี่ยก็เป็นกระจก2ชั้นนะครับเราขึ้นมาถึงด้านบนนี้แล้วก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับแค่เวลาที่เราออกตัวบนทางชันเนี่ย
มันจะรู้สึกว่ามันค่อยๆออกตัวนะครับแบบสมูทตอนนี้น่าจะไม่ได้เปิดที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้ไว้นะครับแล้วก็ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเลยแต่สงสัยว่าไฟหน้าเขายังไม่เปิดหรอเราตั้งอัตโนมัติไว้นะครับไม่เปิดต้องกดเปิดเองนะเวลาที่ฝนตกนะมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับเปิดไฟตัดหมอกโอ้โหตรงนี้มองแทบไม่เห็นเลยนะครับมีแอตโต้ขึ้นมาด้วยจอดอยู่1 คันฝนเนี่ยไม่ได้เหมือนแรงมากนะแต่หมอกมันเยอะก่อนหน้านี้ผมยังไม่ได้ดูนะครับนึกว่าตั้งที่ปัดน้ำฝนเนี่ยบนหน้าจอคือเราต้องตั้งออโต้ตรงก้านนี้นะเมื่อกี้มันปิดไว้อยู่ตอนนี้ที่ปัดน้ำฝนก็ทำงานโอเคละมีตรงส่วนของไฟหน้านี่แหละที่ช่วงที่เราขับหมอกเยอะๆนะแล้วก็แสงมันก็ไม่ได้สว่างสักเท่าไหร่ไฟหน้ายังไม่เปิดเองนะครับเมื่อกี้เราต้องเข้าเมนูระบบไฟส่องสว่างเนี่ยเพื่อมาตั้งให้มันเปิดนะถ้าผมกดอัตโนมัติตอนนี้จะปิดลงเลยนะครับอาจจะเพราะว่าแสงภายนอกเนี่ยยังสว่างอยู่นะเซ็นเซอร์ก็เลยยังไม่ให้ไฟหน้าทำงานเราก็เปิดเองแล้วก็เปิดไฟตัดหมอกนะครับขับขึ้นมาระยะทางประมาณ14 กิโลแบตเตอรี่หายไป 11% นะครับจาก73ลดเหลือ 62%ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 17.5 กิโลวัตต์ต่อ100 กิโลเมตรทีนี้เรามาดูที่จอกลางดีกว่าดูแค่ 2.5 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับโอ้โหใช้ไฟขึ้นไป60 กิโลวัตต์ต่อ100 กิโลเมตรตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะมันอาจจะมากกว่านี้แต่ว่ามันเหมือนสุดกราฟที่60นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เหยียบแบบนิ่งๆมานะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเซตมาให้มันวัดค่าได้สูงสุดแค่60 กิโลวัตต์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับกดย้อนไปดูเนี่ยถ้าดูตรงนี้ด้านซ้ายสุดมันก็จะสุดอยู่แค่60ช่วง20 กิโลเมตรสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ยก็ตั้งแต่นี้นะครับที่เราเริ่มขึ้นมาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 43.7 กิโลวัตต์ต่อ100 กิโลเมตรตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะครับยังลงจากรถไม่ได้ระหว่างนี้ผมจะให้ดูตัวนี้นะครับอันนี้เป็นเครื่องวัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์เวลาที่ขับทางไกลเนี่ยเราหายใจออกมาเรื่อยๆคาร์บอนไดออกไซด์มันจะสะสมภายในห้องโดยสารนะครับทำให้เวลาขับทางไกลแล้วง่วงนอนที่เห็นค่ามันต่ำๆเนี่ยเพราะว่าผมตั้งแอร์นะครับให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาทางที่เราขับมาดอยอ่างขางเนี่ยอากาศก็ค่อนข้างสดชื่นนะไม่ค่อยมีกลิ่นเหม็นอะไรเข้ามาก็เปิดรับลมข้างนอกเนี่ยเข้ามาตลอดเวลาทำให้อากาศภายนอกเนี่ยเข้ามาในรถก็จะช่วยลดค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับถ้าเราขับรถเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย 2-3 ชั่วโมงแล้วให้แต่อากาศมันหมุนเวียนภายในรถขับไปนานๆมันจะรู้สึกว่าง่วงนอนนะครับก็เป็นเหตุผลที่ว่าเวลาเราขับทางไกลได้จอดพักรถแล้วมันรู้สึกสดชื่นขึ้นอันนี้เวลาที่ขับทางไกลเนี่ยในรถหลายๆคันเขาก็จะมีช่วงที่เปิดรับอากาศข้างนอกเข้ามาให้อัตโนมัติบ้างนะครับแต่บางคันเนี่ยเขาไม่ได้รับอากาศภายนอกเข้ามาเยอะนะนานๆอาจจะเปิดรับทีผมเลยต้องเอาเครื่องวัดเนี่ยมาคอยวัดไว้ด้วยถ้าค่าคาร์บอนไดออกไซด์มันสูงมากๆผมก็เปิดรับอากาศภายนอกอย่างเดียวเลยนะครับช่วงที่ขับกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยยกเว้นว่าเราขับไปแล้วมันเจอกลิ่นภายนอกที่มันเหม็นๆก็ค่อยกดให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับสำหรับใครที่ขับรถทางไกลบ่อยๆเนี่ยลองตรงนี้ดูก็ได้นะครับมันช่วยได้พอสมควรเลยนะแล้วก็บริเวณชาร์จมือถือตรงนี้นะครับที่เห็นมีรูๆอยู่เนี่ยมันจะมีลมเป่าขึ้นมานะครับโดยลมเนี่ยจะเป่าขึ้นมาก็ตอนที่เราเอามือถือมาวางแล้วก็เริ่มการชาร์จแล้วก็จะมีลมเป่าออกมาทันทีเลยเดี๋ยวขับลงเลยแล้วกันครับจอดรอมาสักประมาณ10 กว่านาทีแล้วฝนก็ยังไม่ค่อยลงเลยนะตอนแรกวันนี้ว่าจะลองทดสอบดู2แบบนะครับแบบใช้ Hill Descent Control กับ Regen แต่ฝนตกแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะลองให้ดูได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ตอนนี้บ่าย 2ละเดี๋ยวจะต้องรีบกลับเข้าเชียงใหม่ด้วยนะครับตอนนี้เราใช้เป็นการ Regen แบบ X Pedal นะครับ
ถ้ายกเท้าออกจากคันเร่งเบาๆเนี่ยก็รีเจนหนักเลยเดี๋ยวลองที่ความเร็วต่ำๆด้วยนะครับไม่มีรถตามหลังนะเอาความเร็วสัก10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ10ประมาณ10เนี่ยจะยังไม่ค่อยรีเจนนะครับจะเริ่มรีเจนประมาณความเร็ว15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถจะเริ่มดึงเลยแต่ถ้าเป็นการไหลลงเนินอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยตัว X pedal เนี่ยก็ชะลอความเร็วไว้จนลดความเร็วต่ำลงเรื่อยๆนะครับไม่แน่ใจว่าตรงจุดพักรถเนี่ยมันจะเข้าไปจอดได้หรือเปล่านะครับไม่งั้นเราก็ขับลงยาวๆเลยจริงๆเดี๋ยวผมลองกดดูก็ได้อันนี้ยังไม่มีรถตามมานะครับมันจะมีระบบควบคุมความเร็วลงทางชันสมมุติว่าผมเปิดใช้งานนะแล้วเราจะลองดูค่ารีเจนนะครับแถบรีเจนก็ขึ้นนะแต่น่าจะใช้รีเจนน้อยนะครับรถจะค่อยๆไหลลงแล้วเราเร่งความเร็วไปต่อตัวระบบควบคุมความเร็วลงทางชันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะใช้เบรกนะครับถ้าเราลงด้วยเบรกไปนานๆเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกมันก็จะสูงขึ้นค่อยๆชะลอลงนะค่ารีเจนก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงแทบจะหยุดนิ่งนะครับพอดีผมเปิดเป็น X pedal อยู่ด้วยเดี๋ยวลองดูนะครับตอนนี้ยังไม่มีรถตามมานะแล้วก็ค่อยๆลงนะครับทีนี้เราลองเซตเป็นรีเจนแบบต่ำดูเดี๋ยวนะครับถ้าเมื่อกี้เราเลือกเป็น X pedal อยู่เนี่ยรีเจนน่ะมันจะทำงานด้วยแต่พอเลือกเป็นรีเจนแบบต่ำสุดนะครับเขาจะมีข้อความขึ้นมาบอกว่าระบบช่วยควบคุมความเร็วลงเขาเนี่ยทำงานตอนเนี้ยไม่รีเจนเลยนะครับเป็นการใช้เบรกคือถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องใช้พวก Hill Descent Control นะรีเจนไม่ขึ้นเลยนะครับบนหน้าจอเดี๋ยวผมกลับมาใช้งาน X pedal ถ้าในโหมด X pedal เนี่ยรีเจนจะทำงานด้วยนะครับตอนนี้ผมปิดโหมด Hill Descent Control ไปแล้วนะครับที่ช่วยควบคุมการลงทางชันเราใช้งานเป็น X pedal ไปเลยอันนี้ก็จะเห็นแถบรีเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวผมกดกลับออกไปดูที่หน้าจอหลักจะเห็นแถบเขียวๆนี้นะครับตอนนี้ไม่มีรถตามมาอยู่นะครับเลยยังสามารถทดลองให้ดูได้พอฝนมันตกเนี่ยมันจะยากตอนที่ต้องลงไปวัดอุณหภูมินะครับก็เราก็เห็นจากค่าตรงนี้แล้วแหละถ้าเปิดใช้งานตัว Hill Descent Control เนี่ยรีเจนจะไม่ทำงานแต่ใช้ X pedal ลงเนินเนี่ยโอเคนะครับคล้ายๆกันกับตอนที่เราใช้ตัว Hill Descent Control เลยเขาควบคุมความเร็วให้อยู่ประมาณ23-24 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้มันเริ่มชันหนักความเร็วรถค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับขึ้นมาเป็น34-35แล้วรถเราก็หนักด้วยนะถ้ายังไม่เกิน40เนี่ยกำลังโอเคนะครับมีป้ายแจ้งเตือนความเร็วเนี่ยก็ให้สปีดลิมิตอยู่ที่ความเร็ว40นะครับมันเพิ่มขึ้นเป็น45แล้วเราก็แตะเบรกเพิ่มนะครับพอแตะเบรกเนี่ยค่ารีเจนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตัวแถบสีเขียวระหว่างที่เราปล่อยให้รถไหลลงเนี่ยการรีเจนก็ยังไม่ถึง 50% นะดูจากขีดนะครับ
เมื่อกี้เรามีทดสอบใช้ Hill Descent Control ไประยะสั้นๆนะอุณหภูมิจานเบรกก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับวันนี้เสียดายว่าฝนตกพอดีก็มันลงไปถ่ายค่อนข้างยากนะครับตรงนี้ก็มันเป็นเปื้อนๆอยู่ด้วยงั้นผมลงยาวๆเลยคราวนี้ไม่ได้ทดสอบเทียบระหว่าง Hill Descent Control กับตัว Regen นะครับเราลงด้วย X Pedal ยาวๆไปเลยเพราะว่ามัน Regen ค่อนข้างดีนะครับผมเคยทดสอบไว้ในคลิปของ Omoda C5 นะลงแบบ Hill Descent Control เนี่ยแค่ลงมาถึงจุดพักรถเมื่อกี้นะครับอุณหภูมิจานเบรก100 กว่าเลยนะแล้วก็ร้อนสุดตรงขอบจานเนี่ย199 องศานะครับนี่เดี๋ยวเราลงไปยาวๆเลยแล้วก็ไปหาจุดวัดความร้อนจานเบรกทีเดียวนะครับถ้าเปลี่ยนไปลองใช้เวลากดกลับเข้ามาเมนูเนี่ยมันจะมาที่เมนูรถยนต์นะครับเราต้องคอยเปลี่ยนไปเมนูที่เราต้องการอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นสูง Regen แบบสูงอันนี้มันยังหน่วงความเร็วไม่พอนะครับรถมันค่อนข้างไหลลงเร็วเราต้องใช้โหมด X Pedal เนี่ยขับลงเขานะครับโอ้โหเจอฝนหนักเข้าไปอีกนะยิ่งฝนตกแล้วก็ลงเขานี้ต้องค่อยๆลงนะครับถนนมันลื่นถ้าเราให้ความเร็วมันเพิ่มแล้วไปกดเบรกเนี่ยมันอาจจะถลายได้นะครับแล้วก็เนี่ยทางที่เราลงเนี่ยน้ำมันไหลอาบลงบนทางตลอดเลยนะไม่แน่ใจว่าพอเราลงไปเนี่ยผมจะไปจอดวัดอุณหภูมิจานเบรกได้ตรงไหนเพราะว่าจุดที่วัดอุณหภูมิจานเบรกประจำตอนนี้มันจะเป็นก้อนหินใหญ่ๆเลยนะครับถ้าเลี้ยวเข้าไปก็เสียวในส่วนของยางนะเดี๋ยวไปเหยียบหินที่มันคมๆตอนขับขึ้นเนี่ยเราใช้ไฟไปใช้แบตไปนะครับ 11% ก่อนขึ้นมี73ขึ้นไปเหลือ 62% นี่ลงมาถึงจุดนี้แบตเพิ่มขึ้นมาแล้ว 2% นะครับก็เราค่อยๆรีเจนลงมาเรื่อยๆก็ไม่ได้เพิ่มเยอะช่วงนี้ก็เป็นปลายฝนแล้วนะครับก็ใกล้จะเข้าฤดูท่องเที่ยวของอ่างขางแล้วหลังจากนี้ถ้ามาเทสเส้นทางนี้นี่ก็น่าจะเริ่มเจอนักท่องเที่ยวเยอะนะครับขับช่วงฝนตกเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะผมก็เสียวพวกดินสไลด์หรือว่าพวกหินที่มันจะกลิ้งลงมาจากด้านบนภูเขานะครับตรงจุดเนี่ยคราวก่อนที่มาก็มีดินสไลด์อยู่แล้วแล้วช่วงที่กลับไปได้อาทิตย์เดียวนะครับสไลด์ลงหนักกว่าเดิมเลยนะขวางทางจนรถขึ้นไม่ได้เราลงมาจะถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับที่ชันหนักๆเนี่ยโค้งนี้ก็หมดแล้วแต่ฝนยังหนักอยู่เลยนะครับ
ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับใช้งานตัว X Pedal เนี่ยลงเขาค่อนข้างปลอดภัยเลยแหละสมมติใครไม่ค่อยเคยมาทางเขานะครับได้ใช้งานพวกรถไฟฟ้าเนี่ยแล้วมีระบบมอเตอร์รีเจนมาช่วยนะครับทำให้ลงเขาได้อย่างสบายใจนะไม่ได้กดเบรกแช่ลงมายาวๆคือบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ขับเส้นทางภูเขาก็อาจจะไม่รู้นะครับถ้าเราลงเขายาวๆแตะเบรกลงมาเรื่อยๆเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกมันร้อนมากๆถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะร้อนจนทำให้เบรกไม่ค่อยอยู่นะครับจุดนี้ก็น่าจอดนะตรงนี้ฝนเบาแล้วเดี๋ยวไปหาข้างหน้าก็ได้ขับแล้วก็ลองเบรกเพิ่มหน่อยแล้วกันว่าอุณหภูมิจานเบรกมันจะขึ้นไปสักเท่าไหร่นี่เราใช้งานการรีเจนแบบ X Pedal นะครับฝนนี้จะแรงเฉพาะช่วงที่เราขึ้นไปข้างบนนะพอขับขึ้นไปนี่ทั้งหมอกทั้งฝนลงมาตรงเนี้ยเริ่มเป็นแค่เม็ดฝนปล่อยๆนะครับแล้วก็ยังพอมีแสงมีแดดอยู่บ้างแทบจะหมดฝนละตรงนี้นี่ถนนแห้งเลยตรงจุดนี้นะครับที่ปกติเนี่ยผมจะต้องเลี้ยวเข้าไปจอดวัดอุณหภูมิแต่ว่าถนนมันไม่ค่อยน่าเลี้ยวเข้าเลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวขับยาวๆลงเลยนะครับช่วงที่มันเป็นเนินๆนะผมก็จะแตะเบรกเพิ่มนะอย่างเช่นตรงนี้เราเร่งมาแรงๆเลยยกเท้าจากคันเร่งรีเจนแตะเบรกเพิ่มนิดนึงรีเจนสุดงงเมื่อกี้รีเจนสุดแล้วทำไมแถบหายที่จอกลางผมก็ลืมกดออกไปที่หน้าจอหลักให้ดูนะครับเผื่อว่าจะได้เห็นในกล้องโอเคดูที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าที่หน้าจอคนขับเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะมองเห็นด้วยหรือเปล่าช่วงเวลาที่เราชะลอเนี่ยยกเท้าออกก็จะเป็นการรีเจนนะก็พยายามแตะเบรกให้ใช้รีเจนเพิ่มนะครับเส้นทางอย่างนี้ก็ขับสนุกดีอยู่นะครับคันนี้ที่ผมต้องคอยระวังบ้างเพราะว่ามันบรรทุกปูนมามันจะไหลไปมานะครับช่วงล่างเดิมๆเนี่ยก็โอเคเลยนะสำหรับการใช้งานทั่วไปช่วงนี้ลงเนินนะครับลงเนินก็พยายามแตะเบรกเพื่อให้ใช้รีเจนนะครับแต่ละยี่ห้อก็เซตต่างกันนะผมก็ไม่แน่ใจคือบางทีเราแตะเบรกถ้ายังไม่ได้กดลงไปหนักเขาก็จะให้มอเตอร์เนี่ยรีเจนเพื่อชะลอความเร็วนะครับบางยี่ห้อก็อาจจะให้มันทำงานคู่กันไปเลยนะทั้งเบรกทั้งรีเจนอันนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้นะครับตอนที่วัดอุณหภูมิดูเนี่ยว่าอุณหภูมิจานเบรกมันจะสักขนาดไหนนะคราวนี้จุดที่วัดอุณหภูมิจานเบรกเรามันก็เลยมาไกลแต่ผมพยายามเนี่ยตรงนี้ก็พยายามกดให้มันรีเจนนะครับถ้าจานเบรกมันร้อนเนี่ยมันจะได้ไม่เย็นลงก่อนนะตรง
จุดนี้น่าจะพอจอดได้สักแป๊บหนึ่งนะครับมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกนะครับโอเคเลยนะอยู่แค่29-30เรามีกดเบรกเพิ่มมาเรื่อยๆนะเมื่อกี้ที่ผมขับมาก่อนจะถึงจุดเนี่ยถ้ามันอยู่แค่ประมาณนี้นะเอามือแตะได้เลยนะตรงนี้เนี่ยแตะแช่ไว้ได้เลยนะครับอุณหภูมิ29-30องศาอย่างที่บอกไปนะครับเสียดายวันนี้ฝนมันตกหนักไปหน่อยผมไม่ได้ลองลงแบบ Hill Descent Control แบบระยะยาวๆที่ลงจากจุดชมวิวม่อนสนลงมาถึงจุดพักรถนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาสูงนะมันจะไม่อยู่แค่เนี่ยแถว20-30องศาแน่ๆนี่มันอยู่แค่นี้เองนะครับก็แสดงว่าการรีเจนของคันนี้ทำได้ดีเลยนะครับใช้มอเตอร์เนี่ยรีเจนเพื่อชะลอความเร็วเวลาที่เราลงเขาทำให้ใช้ในส่วนของจานเบรกเนี่ยน้อยลงนะครับขับเส้นทางที่ขึ้นลงเขาบ่อยๆก็ไม่ได้ใช้พวกผ้าเบรกจานเบรกเยอะนะครับก็ค่อนข้างปลอดภัยนะเดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งนะครับว่าจะพอเดินไปวัดอุณหภูมิจานเบรกได้หรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้ก็จอดอยู่ด้านข้างถนนนะครับตอนนี้ไม่มีรถมานะวัดอุณหภูมิจานเบรกเนี่ย20 กว่าองศานะครับไม่ได้ร้อนเลยเบรกหลังก็28โอเคผมรู้แล้วตอนนี้เรายังเหลือเนินให้อีกนิดนึงนะครับให้ลงเนี่ยแล้วก็เมื่อกี้ที่เราได้ลองใช้งานตัว X Pedal ไปนะครับก็จะเห็นแล้วว่าอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยมันไม่ได้ร้อนขึ้นเยอะเลยนะก่อนลงเนี่ยพอดีวัดไม่ได้ผมคิดว่าก่อนลงมาอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ20องศาต้นๆนะครับแล้วก็เราขับลงเนินมาตั้งไกลนะใช้ X Pedal เนี่ยอุณหภูมิขึ้นมาแค่อยู่ประมาณ30องศาก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาแค่10 กว่าองศาทีนี้เดี๋ยวผมจะลองดูให้เลยนะครับเราจะเปิดใช้งานตัวควบคุมความเร็วลงทางชันก็คือ Hill Descent Control เดี๋ยวลงจากนี้ไปนะครับจะได้เห็นว่าเวลาที่เราใช้ Hill Descent Control เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกมันจะร้อนนะครับยังไม่มีรถตามมานะครับถ้าเราตั้งเป็นรีเจนแบบสูงไว้อยู่นะครับมันยังจะมีการรีเจนอยู่นิดนึงนะทีนี้เดี๋ยวผมลองตั้งเป็นรีเจนต่ำสุดนะครับกลางดูก่อนแล้วกันกลางก็ยังมีการรีเจนอยู่นิดนะครับหน้าจอเนี่ยจะมีข้อความขึ้นมาบอกเราว่าเปิดใช้การควบคุมความเร็วลงเขาผมลองใหม่นะเป็นต่ำเลยถ้าต่ำนะคือเดี๋ยวก่อนนะครับรอมันเป็นช่วงที่มันลงเนินหน่อยนะคือพวกโหมด Hill Descent Control เนี่ยเขาจะมีความเร็วที่สามารถใช้งานได้อยู่นะเป็นแบบอาจจะต่ำกว่า40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเร็วเกินก็จะตัดออกไปนะครับตอนนี้หน้าจอขึ้นโชว์แล้วว่าเปิดใช้การควบคุมความเร็วลงเขานะครับรีเจนจะอยู่ต่ำมากๆเลยเราเลือกขึ้นมาเป็นปานกลางก็จะมีค่ารีเจนสูงขึ้นมาหน่อยนะงั้นผมเลือกเป็นสูงดูเลยก็ได้คันนี้อาจจะไม่เหมือนคันอื่นนะครับอาจจะใช้มอเตอร์รีเจนไปด้วยแล้วก็ใช้ระบบเบรกนะครับเดี๋ยวเราจะได้วัดอุณหภูมิดูกันว่ามันจะสูงขึ้นมาสักเท่าไหร่ถ้าผมเพิ่มความเร็วขึ้นไป25 30อาการดึงมันจะหายไปนะครับคือคันนี้เวลาเปิดใช้งาน Hill Descent Control จะไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นบอกบนหน้าจอนะครับก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้มันทำงานอยู่หรือเปล่าขับที่ความเร็วต่ำพอความเร็วประมาณ27นะครับก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกว่าเปิดใช้งานตัว Hill Descent Control นี่แหละรถก็ค่อยๆชะลอนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเนินสุดท้ายละงั้นเราก็ปล่อยให้รถไหลลงไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ
น่าจะมีการปิดใช้งานบางช่วงที่เป็นทางราบคือมันจะมีข้อความขึ้นมาคอยบอกตลอดนะครับว่าเปิดใช้งานก็น่าจะมีช่วงที่ปิดการใช้งานคือเขาไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นมาบนจอให้เรารู้ว่า Hill Descent Control กำลังทำงานอยู่ถ้ารถยี่ห้ออื่นจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาบอกนะครับที่เป็นรูปรถลงทางชันโอเคตรงจุดด้านหน้านี่แหละเราวัดอุณหภูมิดูที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวปิดระบบไว้ก่อนนะครับควบคุมความเร็วลงทางชันทีนี้มาดูที่อุณหภูมิจานเบรกครับเวลาที่เราใช้ Hill Descent Control นี่ชัดเลยนะแค่อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยมีไอร้อนออกมาเลยนะครับนี่เราลงทางชันมาแค่ระยะสั้นๆแล้วก็ไม่ชันเท่ากับตอนที่ลงมาจากด้านบนด้วยนะเห็นไหมครับมันขึ้นมา50ถึง80องศาก่อนหน้านั้นนะเราลงทางชันๆเลยนะใช้งาน X pedal แล้วก็แตะเบรกให้มันชะลอความเร็วแบบหนักๆนะอุณหภูมิยังอยู่แค่30นี่พอเราเปิดใช้งานแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นมาล้อหลังก็50นะครับอันนี้เลยเป็นเหตุผลที่ผมทดสอบให้ดูนะว่าถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราไม่ต้องใช้งาน Hill Descent Control นะยิ่งคันนี้ตัว X pedal เนี่ยเขาก็ชะลอความเร็วไว้ให้เราพอสมควรเลยแทบจะไม่ต่างกันกับเวลาเราใช้งานพวก Hill Descent Control นะครับนี่50กว่าทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเราลงมาเป็นระยะทางชันๆยาวๆแล้วมาเปิดใช้งานโหมดเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ขึ้นไป100-200เลยนะครับสุดท้ายก็ได้ทดสอบให้ดูนะครับทั้ง Hill Descent Control แล้วก็ลงแบบ X pedal เนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าถ้าเราใช้งาน Hill Descent Control เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกมันจะร้อนแน่ๆเมื่อกี้ที่มันอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับอยู่ประมาณ50กว่าองศาก็เพราะว่าเราลงมาแค่ช่วงสั้นๆแล้วก็ไม่ได้ชันมากแล้วก็เท่าที่ผมสังเกตตัวค่ารีเจนบนหน้าจอคันนี้เขาอาจจะมีการใช้งานมอเตอร์รีเจนด้วยกันกับ Hill Descent Control ด้วยก็ได้นะครับทำให้อุณหภูมิจานเบรกยังไม่สูงมากแต่ลองคิดดูว่าถ้าเราเปิด Hill Descent Control ตั้งแต่ยอดดอยลงมานะครับแล้วขับช่วงเทศกาลเจอรถเยอะๆแช่แบบระบบ Hill Descent Control ลงมาเรื่อยๆอย่างนั้นนะมันร้อนแน่ๆครับเดี๋ยวเราขับกลับไปตรงจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 66% เพิ่มขึ้นมา 4% นะครับจากจุดชมวิวม่อนสนพอกลับมาถึงจุดเริ่มต้นนะครับแบตเพิ่มขึ้นมาเป็น 67% สรุปว่าเราวิ่งลงเขามาเนี่ยทั้งทดสอบใช้รีเจนทดสอบ Hill Descent Control ได้แบตเพิ่มขึ้นมา 5% นะครับแล้วก็เทียบกับก่อนที่จะขับขึ้นเนี่ยมี 73% ก็คือใช้แบตไปทั้งหมด 6% นะครับขับขึ้นแล้วก็ขับลงระยะทางรวมขึ้น14แล้วก็ลง14ก็ประมาณ28กิโลเมตรทีนี้มาดูที่หน้าจอกลางนะครับดูการใช้พลังงาน20กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยก็พอดีเลยนะครับรวมๆกับช่วงที่ขับขึ้นสักประมาณ6กิโลมั้งเพราะว่ากราฟมันแค่20กิโลนะครับเราวิ่งไป28ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 8.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วยิ่งถ้าเราดูแค่ 2.5 กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยติดลบ 16.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรดูค่าเฉลี่ยรวมตั้งแต่เริ่มต้นก็อยู่ที่ 16.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับแบตที่เหลือนะครับ 67% เนี่ยขับกับเชียงใหม่ได้สบายๆนะครับวันนี้ช่วงขาที่ขับมาเนี่ยผมก็ขับเร็วสุดเท่าที่ขับได้แล้วแหละช่วงทางโล่งๆก็120นะครับพอทางโค้งๆเนี่ยมันก็ใช้ความเร็วได้แค่50-60นะครับสำหรับเส้นทางมาอ่างขางเนี่ยแล้วยิ่งเดี๋ยวขากลับมันจะประหยัดไฟกว่าเดิมนะครับคือคันเนี้ยน่าจะแบบขับมาเที่ยวทางอ่างขางขับขึ้นขับลงขับเที่ยวทั่วๆฝางนี้แบบไม่ต้องห่วงเลยนะครับเที่ยวเสร็จแล้วขับกลับเชียงใหม่แบตก็น่าจะยังเหลือนะครับเพราะว่ามันตอนที่เราขับมาเนี่ยมันยังใช้ไปแค่เท่าไหร่27% เองเอาแบบนับว่ามันขับไปกลับใช้ไฟเท่ากันเลยนะครับก็ 54% ยังเหลือแบตให้ใช้ได้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยดูว่าขับไปถึงเชียงใหม่แบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับพอผมขับมาถึงปตท.ตรงชัยปราการฝนก็ตกลงมาหนักเลยนะครับก็จะมีตรงนี้แหละเริ่มค่อยลงบ้างแล้วยังถือว่าโชคดีนะครับตอนที่เราขับลงมาเนี่ย
มีช่วงที่ไม่มีฝนให้ได้ลงไปถ่ายอุณหภูมิรอบๆคันให้ได้ดูด้วยเดี๋ยววันนี้ยังเหลืออีก1ภารกิจนะครับผมต้องเอายาทาแก้น้ำกัดเท้านะครับไปบริจาคให้ที่เทศบาลตำบลท่าวังตาลตรงสารพีนะครับคราวก่อนเนี่ยที่เราเอาไปบริจาคให้รอบหนึ่งแล้วอ่ะดูแล้วคือมันไม่พอนะครับตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการเยอะนะครับพอวันที่เราเอาไปมอบให้เนี่ยโหมีหลายคนยังอยากได้เพิ่มแล้วก็วันนั้นน่ะพอดีหาซื้อได้เยอะสุดก็30กว่าหลอดนะครับก็ไม่พอรอบนี้ก็ซื้อจากกรุงเทพมาเลยเดี๋ยวผมต้องกลับไปที่ตัวเมืองเชียงใหม่แล้วรีบเอาไปให้ที่เทศบาลนะครับน่าจะไปถึงประมาณ5 โมงครึ่งเสร็จแล้วก็คงชาร์จแบตแล้วก็เตรียมขับกลับที่กรุงเทพคืนนี้เลยนะครับพอดีว่าคันนี้เราได้เวลาที่ยืมมาทดสอบเนี่ย3 วัน 2 คืนนะครับก็ต้องรีบกลับสักหน่อยถ้าจะกลับพรุ่งนี้ช่วงเช้าๆนะมันก็จะรีบๆนะครับกลัวกลับไปแล้วต้องรีบแล้วก็วันศุกร์ด้วยเดี๋ยวไปเจอรถติดในกรุงเทพก็จะพยายามถ่ายทดสอบอะไรเพิ่มเติมให้นะครับถ้ายังพอมีเวลาเหลือคือจะเห็นว่าแต่ละรีวิวเนี่ยเดี๋ยวบางอันก็อาจจะมีทดสอบเยอะบางอันก็ทดสอบน้อยกว่ากันไม่เท่ากันเพราะว่าขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะครับถ้ามีเวลาเหลือเยอะได้วันยืมมาเยอะๆเนี่ยก็ยังพอมีเวลาให้ถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้แต่อย่างเช่นคันนี้นะครับรับรถช่วงสายๆตอนบ่ายเราก็ขับมาเชียงใหม่เลยนะแล้วก็เวลาส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะหมดไปกับการขับรถนะครับขับมาเชียงใหม่เนี่ยก็ต้องมีสัก10 ชั่วโมงกว่าแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการขับใหม่เฉยนะครับเราก็มีจอดแล้วก็ถ่ายให้ดูระหว่างชาร์จทดสอบอันนู้นทดสอบอันนี้ขับไปกับดอยอ่างขางอีกเนี่ยก็ต้องมี6 ชั่วโมงเฉพาะขับนะครับมันก็7 ชั่วโมงรวมพวกที่ขับทดสอบให้ดูด้วยแล้วก็ขับกรุงเทพอีกก็ประมาณ9 ชั่วโมง10 ชั่วโมงนี่เวลารวมๆก็หมดไปแล้วนะครับประมาณ30 กว่าชั่วโมงตอนนี้กลับมาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ที่ปตท.สารพีสาขา3ไปทำภารกิจบริจาคยามาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับระยะทางที่วิ่งทั้งหมดเนี่ยจากเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางแล้วก็กลับมาที่เชียงใหม่นะครับ330 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเราพอจะอิงจากข้างบนได้อยู่นะครับเพราะว่าระยะทางมันต่างกันอยู่ประมาณ17 กิโลเมตรที่มันรีเซ็ตเองไปนะครับแบตเตอรี่เหลือ 42% นะครับแบตเตอรี่ยังถือว่าเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะเราขับไปเที่ยวทางดอยอ่างขางเนี่ยแล้วยังสามารถขับเที่ยวแถวนั้นได้อีกด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะกลับมาไม่ถึงเชียงใหม่นะเพราะว่าเหลือตั้ง 42% แล้วก็มาดูที่กราฟการใช้พลังงานนะครับตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ300 กว่ากิโลเมตรนะครับเนี่ยมีช่วงที่ไปขึ้นดอยอ่างขางนะตรงนี้ที่ขึ้นไปสุดที่60นะครับขากลับเนี่ยมันจะใช้ไฟน้อยกว่านะดูที่100 กิโลเมตรสุดท้ายตอนที่เราขับกลับมานะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ 13.1 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรแล้วก็ดู20 กิโลเมตรเนี่ยช่วงที่ผมขับในเมืองอยู่ที่ 10.8 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับสังเกตว่า G6 เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Standard หรือ Long Range นี้นะครับเวลาที่ขับในเมืองเนี่ยมันใช้พลังงานค่อนข้างน้อยเลยนะครับแล้วก็ดู 2.5 กิโลเมตรล่าสุดโอ้โห 6.8 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรน้อยมากๆเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองชาร์จกับตู้ EV Station นะครับก่อนที่จะขับกลับกรุงเทพสรุปว่า EV Station ตู้ที่นี่ใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปชาร์จที่ Elex by eGat ตรงลำพูนแทนแล้วกันตรงนั้นมีตู้150 กิโลวัตต์อยู่นะครับตอนนี้แบตเราเหลือ 42% เดี๋ยวผมจะให้ดูค่าความดังเสียงภายในห้องโดยสารบริเวณถนนคอนกรีตนะครับบนถนนคอนกรีตเนี่ยโดยปกติแล้วเวลาเราวิ่งผ่านเสียงมันจะเข้ามาในห้องโดยสารมากกว่าถนนลาดยางนะครับความเร็วที่ใช้อยู่ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเห็นว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างเบานะครับตัวเลขไม่ถึง65เลยคือจะขึ้นไป65ก็ต่อเมื่อช่วงที่
ผ่านรอยต่อถนนนะสำหรับค่าเสียงที่วัดเสียงด้านภายในรถนะครับถ้าวัดได้ต่ำกว่า65ลงมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างเงียบนะครับในคันนี้กระจกด้านหน้าเนี่ยฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเป็นกระจก2ชั้นด้วยเลยทำให้เก็บเสียงได้ดีรวมถึงกระจกบานหน้าด้วยนะครับเสียงจากใต้ท้องรถที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยก็ค่อนข้างเบาเลยโดยรวมถือว่าเก็บเสียงได้ดีเลยพอเราเลยแยกดอยติลำพูนมานะครับก็จะมีปั๊ม PT ตรงนี้จะมีตู้ Elex by eGat นะครับเป็นตู้150กิโลวัตต์เดี๋ยวลองดูนะครับวันนี้เราชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์เนี่ยจะไฟเข้าสูงสุดที่เท่าไหร่เมื่อคืนเข้าอยู่ประมาณ148นะครับอ้าวมี BYD Seal ชาร์จอยู่เขาเพิ่งมาชาร์จเหมือนกันนะครับถ้าแชร์คู่เนี่ยก็น่าจะชาร์จนานอยู่นะสงสัยต้องเปลี่ยนแผนนะครับเราเหลือ30กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปชาร์จที่ไหนดีอะตู้150กิโลวัตต์เนี่ยถ้าแชร์2คันนะครับหัวขวาจะได้90กิโลวัตต์หัวซ้ายจะได้60เมื่อกี้เขาใช้หัวขวาไปแล้วนะแบตเหลือ 38% ก็น่าจะไปชาร์จที่ปตท.ลำปางได้อยู่นะครับจริงๆระหว่างทางก็จะมี PA ด้วยแต่ PA มัน50กิโลวัตต์ก็ไปต่อกันดูก่อนนะครับถ้าไปที่ลำปางชาร์จ EV Station เนี่ยถ้าได้ชาร์จคันเดียวถึงจะแรงนะสักประมาณ110กว่ากิโลวัตต์แบตเราเหลือ 38% ระยะทางที่วิ่งไปเนี่ยก็น่าจะพออยู่นะขับแบบไม่ได้ใช้ความเร็วมากเนี่ย 1% ก็วิ่งได้สัก4กิโลเมตรอยู่นะครับนั้นแบบวิ่งเร็วๆเลยนะถ้าขับไปแบบ100ถ้าขับสัก90-100เนี่ยก็น่าจะได้สักเปอร์เซ็นต์ละ5กิโลเมตรเอาคูณกับสัก 30% ก็ไปได้150กิโลไม่น่าห่วงนะเคยขับออกจากเชียงใหม่เนี่ยเย็นสุดประมาณสัก4โมงกว่าเกือบ5โมงนะครับวันนี้เราออกจากสารพีตอน6โมงใน GPS เนี่ยบอกว่าจะไปถึงที่กรุงเทพตี 3:20 นาทีมาถึงปั๊ม PT ที่ศพปราบแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ลองชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์แล้วก็ตอนนี้แบตเราเหลืออยู่ 19% นะครับวิ่งมาได้462กิโลเมตรพอดีคันนี้ยังไงก็วิ่งได้500กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับถ้าเราขับ110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเมื่อวานที่เราวิ่งมาจากกรุงเทพนะถ้าไม่ได้แวะชาร์จตากเลยเหมือนที่ผมบอกอะมาถึง PT เถิน508กิโลเมตรก็แบตยังเหลือนะครับแล้วก็วันเนี้ยทั้งที่ขับไปขึ้นดอยมาด้วยนะครับมาถึง PT ศพปราบ462กิโลเมตรแบตเตอรี่ยังเหลืออีกตั้ง 19% ดูตรงทริปนี้นะครับเนี่ยเราวิ่งไปทั้งหมด462กิโลเมตรจากแบตเตอรี่ 100% เมื่อเช้านี้นะครับวิ่งไปดอยอ่างขางกลับมาเชียงใหม่แล้วก็มาถึงที่ศพปราบโอ้โหประหยัดจริงๆครับแบตเหลือ 19% 1% เนี่ยมันวิ่งได้4กิโลเมตรแน่ๆอยู่แล้วนะครับเราเอาคูณไปเลยนะยังไงเนี่ยคูณแบบต่ำๆเลย70-80กิโลเอามาบวกกับ462กิโลเมตรตรงเนี้ยมันก็ได้530เลยนะครับวิ่งแบบแบตเกลี้ยงนะสมมุติเราวิ่งให้มันได้สัก500แล้วค่อยชาร์จก็ยังได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวลองชาร์จดูแบบจากแบตเตอรี่ 19% นะครับกับตู้150กิโลวัตต์เริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 19% นะครับตอนนี้เริ่มนับ5วินาทีแล้วแรงดันเข้าที่538โวลต์กระแสไฟค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ
ตู้นี้ของเขาแรงจริงนะครับ147-148 กิโลวัตต์ชาร์จไปยังไม่ถึง3นาทีเลยนะครับแบตเข้ามาแล้ว 10% กำลังไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ148กิโลวัตต์นะครับเร็วมากๆเลยนะเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มันจะอยู่มุมซ้ายนู้นนะครับเราดูจากในแอปเนี่ยเพิ่ง3นาทีนะครับแบตเข้ามาแล้ว 10% เร็วมากๆเลยแล้วก็ 10% เนี่ยมันจะวิ่งได้เยอะขนาดไหนถ้าเราขับแบบ80-90 นะครับที่เมื่อวานเทสให้ดูเนี่ย 1% มันวิ่งได้แน่ๆ6กิโลเมตรเท่ากับว่าเราใช้เวลาชาร์จแค่3นาทีเนี่ยวิ่งต่อได้อีก60กิโลเมตรเลยนะครับหรือว่าขับขึ้นมาเร็วหน่อยนะความเร็วสัก110นะครับผมให้มันวิ่งได้สักน้อยๆก็ได้สัก 4-5 กิโลเมตรก็ใช้เวลาชาร์จแค่3นาทีเนี่ยวิ่งได้เพิ่มอีก 40-50 กิโลเมตรเลยนะครับใช้เวลาชาร์จไป30นาทีนะครับจากแบต19ขึ้นมา 88% กำลังไฟเนี่ยมันดรอปจาก147กิโลวัตต์ลงมาเหลือประมาณ90กิโลวัตต์ตอนที่ 80% พอดีแล้วก็เพิ่งจะมาดรอปลงมาเหลือประมาณ68กิโลวัตต์นะครับแต่ก็ยังถือว่าแรงอยู่ดีนะครับนี่ผมพยายามกินข้าวแทบจะไม่ทันนะเพราะว่าเดินดูไปด้วยแล้วก็รีบกินข้าวเนี่ย30นาทีได้แบตมาถึง 90% เลยใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด32นาทีนะครับจากแบตเตอรี่19ขึ้นมาที่ 90% จริงๆผมปล่อยให้มันชาร์จไว้อยู่แล้วก็ไปหาซื้อน้ำนะครับแต่ว่าที่ตรงเนี้ยมันจะชอบลดมาที่ 90% เองตลอดเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะการที่เขาเซตไว้ที่มันเป็นแบต NMC ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเมื่อกี้ก็เลยงงพอ 90% ตัดเองเลยทั้งที่เมื่อวานเนี่ยผมเซตอันนี้ให้มันเป็น 100% ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เมื่อเช้าตอนที่ชาร์จแบตเต็ม100อันนี้มันก็ลงมาที่ 90% แล้วก็มาดูระยะทางนะครับเนี่ย 90% ระยะทางตรงนี้ขึ้นเป็น500กิโลเมตรแล้วสำหรับไฟที่เราชาร์จเข้ามาเพิ่มเนี่ยถ้าวิ่งจนเหลือ 10% นะครับเราเอาสัก4เนี่ยคูณ80มันก็ได้สัก300กิโลเมตรแต่ถ้าขับไม่ได้เร็วมากนะผมว่าไฟที่เราจะใช้ประมาณ 80% เนี่ยมันก็วิ่งได้ถึง400กิโลเมตรอยู่นะครับเอาสัก5คูณ 80% ก็ได้สัก400กิโลเมตรเดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับว่าเราจะต้องไปชาร์จที่ไหนอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะชาร์จที่ PT นครสวรรค์นะเพราะว่าชาร์จกับตู้เนี่ยแล้วได้กำลังไฟแรงนะครับขับกันยาวๆเลยนะครับ GPS เนี่ยบอกว่าน่าจะถึงช่วงตี3เลยทั้งประหยัดไฟแล้วก็ชาร์จแรงนะครับก็คุณสมบัติที่ดีของรถ EV เลยนะวิ่งได้ไกลจริงๆสำหรับใครที่ต้องขับทางไกลบ่อยๆเนี่ยรุ่นนี้คือแบบเหมาะเลยนะครับคือถ้าเราชาร์จถึงแค่ 80% มันใช้เวลาแค่23นาทีเอง23นาทีแล้วเราจะสามารถวิ่งต่อได้ถึง300กว่ากิโลเมตรเลยนะครับถ้าชาร์จถึง 80% เนี่ยแล้วเราวิ่งให้แบตเหลือสัก 10% ขอพูดเรื่องไฟหน้าอีกทีหนึ่งนะถ้ามันเป็นถนนทางที่ราบๆเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้เปิดไฟสูงนะเดี๋ยวผมปิดไฟสูงก่อนระยะของไฟที่ส่องไปมันก็ถือว่ากำลังโอเคนะครับคือมันไม่ได้ไกลมากแต่ก็ไม่ได้ใกล้จนเกินไป
แต่พอเป็นทางที่มันแบบก้มลงอ่ะแค่นิดนึงอ่ะเราจะรู้สึกเลยว่าแบบหรือว่าไฟคันนี้มันเซตให้ก้มต่ำไปนะ เพราะว่า ตอนนี้ผมก็หาในหน้าจอไม่เจอนะครับว่าเราจะสามารถปรับผ่านหน้าจอได้หรือเปล่าให้โคมมันก้มเงย อย่างเช่นตอนเนี้ยเราลงทางลาดชันอยู่นิดนึงนะครับ จะรู้สึกว่าไฟมันใกล้ตัวรถแต่พอเป็นเวลาที่มันแหงนหน้าขึ้นนิดนึงเนี่ยโอเคแล้วก็ทางตรงๆที่เราขับกันเมื่อคืนโอเคนะครับ นอกจากว่าถ้าเป็นช่วงมืดๆเนี่ยแล้วมันมีไฟสูงมาช่วยอันนั้นอาจจะสว่างครอบคลุมทั้งหมดนะครับก็พอลองดูดีๆอีกทีแล้วคิดว่ามันอาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับที่ผมบอกว่าทางฝั่งคนขับทางขวาเขาเหมือนเซตให้มันต่ำกว่าทางซ้ายด้วยอีกนิดนึงแล้วพอรถเราลงเนินอยู่เนี่ยมันก็ยิ่งก้มมาใกล้ตัวรถนะครับเดี๋ยวดูทางข้างหน้านี้นะมืดๆเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย มันจะใกล้ตัวรถนะครับระยะไม่ได้ไกลมากพอไฟสูงมาเท่านั้นแหละก็สว่างชัดเจนดีเลยจากปั๊ม PT ที่ศพปราบนะครับตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง205กิโลเมตรแต่เมื่อกี้ตอนที่แบตเหลือ 50% นะครับเราขับได้200กิโลเมตรพอดีก็คือใช้แบตไป 40% เนี่ยวิ่งได้200กิโลเมตรนะครับแล้วความเร็วที่ผมใช้เนี่ย110 120เป็นหลักเลยนะแล้วถ้าเราเอาเทียบกับตอนที่เราชาร์จนะครับเราชาร์จประมาณ3นาทีได้แบตมา 10% 40% เนี่ยก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ12นาทีนะครับหรืออาจจะเพิ่มขึ้นไปหน่อยสัก 12-15 นาทีชาร์จแค่เนี้ยวิ่งได้200กิโลเมตรโดยใช้ความเร็ว110 120เลยนะครับคันนี้นี่ชาร์จไวแล้วก็ประหยัดพลังงานดีนะครับนอกจาก Tesla แล้วก็ต้องเป็น Xpeng G6 นี้นะครับแล้วชาร์จไวของคันเนี้ยมันเป็นชาร์จไวแบบเทคโนโลยี800โวลต์ด้วยคือชาร์จกับสถานีไหนๆก็ได้กำลังไฟสูงนะครับอย่างเช่นปตท. EV Station อย่างเงี้ยที่มันต้องเป็นรถที่แบตเตอรี่มากกว่า400โวลต์ขึ้นไปถึงจะรับกำลังไฟได้100กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับอย่างเช่นคันนี้มันเริ่มที่550โวลต์นะไปชาร์จก็110กว่ากิโลวัตต์เลยแหละต้องบอกว่าคันนี้มันเป็นรถที่ขับสบายดีด้วยนะครับขับทางไกลเนี่ยแล้วผมเลือกที่จะขับยาวกลับกรุงเทพเลยนะทั้งที่เมื่อวานขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่นะครับลำโพงก็เสียงถือว่าโอเคเลยนะครับเสียงดีอยู่แต่ถ้าเทียบกับ Tesla ตัวโมเดล3 Highland ยังสู้อันนั้นไม่ได้นะอันนั้นเสียงแน่นกว่าแล้วก็รายละเอียดเสียงต่างๆดีกว่านะครับคันนี้ก็เบสที่ให้มาก็ถือว่าโอเคนะก็ดีอยู่แต่ยังไม่แน่นแล้วก็กระหึ่มเหมือนโมเดล3 Highland นะครับรายละเอียดเสียงต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีนะก็ขับทางไกลฟังแล้วก็เพราะดีถ้าเราขับแบบไม่มองความเร็วนะต้องมี130ขึ้นนะครับพยายามขับอยู่ประมาณ120นี่แหละนี่จะทำเวลาหน่อยนะครับนี่ขนาดพยายามขับให้เปลืองแล้วนะขับมา212กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 47% นะครับก็ลดไป 43% เป็นรถที่ขับแล้วแบบไม่ได้กังวลว่าแบตมันจะหมดเลยนะมาถึงปั๊ม PT ตรงนครสวรรค์นะครับตรงนี้ก็มีอีกตู้ที่เป็น150กิโลวัตต์นะเพิ่งตั้งได้ยังไม่นานคือขาเข้ากรุงเทพเนี่ยตั้งแต่นครสวรรค์ไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีตู้ชาร์จแรงๆนะครับที่มีเยอะเนี่ยจะเป็นของปตท. EV Station แล้วก็หลายสถานีเนี่ยติด low priority นะครับไปชาร์จแล้วก็ได้กำลังไฟอยู่แค่ประมาณ 50-60 กิโลวัตต์
ถ้าเป็นรถที่รับกำลังไฟได้แรงๆนะต้องหาตู้อย่างเช่น Elex 150 นี้นะครับหรือตู้120ก็ได้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยติด priority นะครับถ้าได้ช้าๆอันนั้นเท่าที่ผมเจอคือตู้มีปัญหาเป็นส่วนใหญ่ตู้120นะครับตรงขากลับอะแถวเถินตู้นั้นก็น่าจะยังไม่ได้แก้นะมันชาร์จไม่ได้เต็ม120กิโลวัตต์สักครั้งเลยหลังๆเราชาร์จแบตเตอรี่ 90% มาจาก PT ที่ศพปราบแล้วผมก็ขับยาวมาเลยนะครับ321กิโลเมตร3ชั่วโมง20นาทีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.5 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็ถ้าเอา 69% เนี่ยหารกับระยะทางที่เราวิ่งมา321กิโลเมตร 1% เนี่ยวิ่งได้ประมาณ 4.5 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ที่ผมขับมาเนี่ยความเร็วส่วนใหญ่คือ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่มีกระบะนะสงสัยเขาอยากจะดูไฟท้ายนะครับไล่ดันมาเรื่อยๆก็ใช้ความเร็วสูงอยู่สักช่วงหนึ่งเลยแหละมาดูที่กราฟ100กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับนี่จะเห็นว่าอัตราเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 18.5 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรก็มีเร่งทำความเร็วสูงหลายช่วงนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเร่งขึ้นไปจนกราฟขึ้นไปชน60กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรหลายที่อยู่นะถ้าเราขับด้วยความเร็วสูงอย่างนี้นะครับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือมากกว่านั้นอีกนิดนึงนะที่ผมขับมาเนี่ยก็คือเราใช้เวลาชาร์จประมาณ30นาทีจะวิ่งได้ระยะทาง321กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเราขับช้ากว่านี้110นะมันก็จะได้ระยะทางที่มากกว่านี้นะครับนี่ขนาดว่าขับให้มันใช้พลังงานเยอะแล้วนะครับ 1% ยังวิ่งได้ตั้ง 4.5 กิโลเมตรเลยต้องขับไปอีก220กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวผมชาร์จเพิ่มขึ้นมาอีกสักประมาณ 50% นะให้ขับไปถึงปลายทางแล้วแบตเหลืออยู่ประมาณแถวๆ 10-20% นะครับช่วงที่แบตเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะครับคันนี้จะรับแรงดันไฟอยู่ที่ประมาณ566โวลต์ถ้าเอาคูณกับ200แอมป์ถ้าเราไปชาร์จกับพวกตู้ปตทหรือตู้ PA รุ่นใหม่ๆนะครับก็น่าจะได้ประมาณสัก113-114กิโลวัตต์นะก็ถือว่าเร็วนะครับเราใช้เวลาชาร์จมา5นาทีกว่านะครับได้แบตเพิ่มขึ้นมาแล้ว 16% ใช้เวลาชาร์จมา12นาทีนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 53% แล้วก็คือได้เพิ่มมา 32% แล้วนะครับในเวลาแค่12นาทีซึ่ง 32% ที่ได้เพิ่มมาเนี่ยมันวิ่งได้เกือบ150กิโลเมตรแล้วนะครับแล้วก็ดูตรงนี้ครับกำลังไฟเนี่ยนิ่งมาตลอดเลยนะครับ148กิโลวัตต์ก็คันเนี้ยสเปคเนี่ยรับได้ที่280กิโลวัตต์แล้วพอเราเอามาชาร์จแค่150เนี่ยมันก็เกือบครึ่งหนึ่งของสเปคนะครับทำให้อุณหภูมิแบตเนี่ยมันยังไม่สูงมากนะก็คือถ้าเราไปชาร์จ280กิโลวัตต์แบบนานๆน่ะอันนั้นน่ะเขาก็อาจจะมีดรอปกำลังไฟถ้าอุณหภูมิแบตมันสูงเกินนะแต่อันเนี้ยเราชาร์จอยู่แค่ครึ่งเดียวของสเปคที่เขารับได้ก็คืออุณหภูมิแบตมันยังไม่สูงเกินไปนะครับก็เป็นข้อดีของเทคโนโลยี800โวลต์ด้วยนะครับพอแรงดันมันสูงเนี่ยตัวกระแสไฟเนี่ยมันก็ไม่ต้องสูงมากนะครับถ้าใช้กระแสสูงเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิในระบบมันร้อนนะเช่นพวกสายไฟแล้วก็อุณหภูมิตัวแบตเองด้วยนะครับถ้าเราอัดกระแสเข้าไปเยอะๆแต่พอแรงดันไฟมันเยอะเนี่ยกระแสมันก็น้อยลงได้นะครับก็คือมาเน้นที่แรงดันแทนเอาคูณกันออกมาเนี่ยก็ได้กำลังไฟที่เป็นกิโลวัตต์นะครับสมมุติเทียบกันระหว่างรถ400โวลต์จะชาร์จให้ได้150กิโลวัตต์เนี่ยถ้าเป็น400โวลต์มันก็ต้องไปดันที่แอมป์ขึ้นนะครับแต่เนี่ยพอเป็นเทคโนโลยี800โวลต์เนี่ยเราก็ใช้โวลต์ที่สูงขึ้นแล้วก็แอมป์ที่น้อยลงผมชาร์จแค่ 61% นี้ก็พอนะครับก็คือเอาชาร์จประมาณ15นาทีระยะทางที่จะต้องขับไปเนี่ยอีก220กิโลเมตรนะครับโดยประมาณแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เรามีอยู่ 61% ละระยะทางที่ขึ้นบนหน้าจอคือ328กิโลเมตรก็น่าจะพออยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่ได้ขับซิ่งนะขับ110 120เนี่ยยังไงก็เหลือๆนะครับ
วิ่งอยู่บนถนนลาดยางนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยคันเนี้ยเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีนะที่ความเร็วตอนเนี้ย120กว่านะครับได้ยินแค่เสียงลมเบาๆคือเวลาอัดเสียงผ่านในกล้องแล้วก็ในรถเนี่ยเสียงมันจะดังกว่าปกตินะครับเดี๋ยวเราดูที่เครื่องมือวัดเสียงนะสำหรับเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยถ้าต่ำกว่า65ลงมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเงียบแล้วและถ้าต่ำกว่า60เนี่ยถือว่าเงียบดีเลยนะครับอันนี้คือค่าเสียงที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าผมขับสักอันนี้100กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาถึงที่เชลรีชาร์จบางใหญ่นะครับเดี๋ยวจะมาลองชาร์จกับตู้ชาร์จ360กิโลวัตต์ว่าจะรับกำลังไฟได้สูงสุดเท่าไหร่แล้วเราจะใช้เวลาชาร์จกี่นาทีจากตอนนี้แบตเตอรี่ 12% ขึ้นมาถึง 80% นะครับวันเนี้ยออกจากที่ปตท.ตรงสารพีนะครับตอนประมาณ6โมงกว่านี่เรามาถึงตี2:08 นาทีนะครับใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมงนะหรือไม่ถึง8รวมชาร์จแล้วด้วยนะครับเราออกเดินทางด้วยแบตเตอรี่ 42% นะไม่ได้ออกเดินทางด้วยแบต 100%ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่กับตู้360กิโลวัตต์นะครับช่วงที่เสียบชาร์จตอนแรกเนี่ยกำลังไฟขึ้นไปสูงสุดที่288กิโลวัตต์เลยแล้วก็ตอนที่แบตถึง 30% เนี่ยกำลังไฟก็ค่อยๆดรอปต่ำลงมาจาก280กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่เราชาร์จอยู่ชาร์จไปได้12นาทีนะครับเดี๋ยวให้ดูในมือถือนี้นะเนี่ย12นาที 56% แล้วมันก็ตัดการชาร์จไปนะครับเลยต้องกดเริ่มชาร์จใหม่อันเนี้ยจาก57ขึ้นมา 73% ใช้ไป6นาทีนะครับเอาเวลามารวมกันเนี่ยเท่ากับตอนนี้เราชาร์จไปแล้วประมาณ18นาทีเสียดายนะครับเราไม่ได้ชาร์จทีเดียวแบบยาวจนถึง 80% จะได้เห็นเวลารวมตรงนี้ไปเลยต้องมากด start ใหม่อีกรอบเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะใช้เวลาชาร์จถึง 80% เนี่ยกี่นาทีเดี๋ยวเราต้องเอาเวลาตรงเนี้ยไปบวกกับ12นาที11วินาทีนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 78% กำลังไฟอยู่ที่134กิโลวัตต์แต่ตอนที่เราชาร์จกับตู้ Elex 150กิโลวัตต์นะครับกำลังไฟเนี่ยจะอยู่147ถึง148กิโลวัตต์ยาวๆจนถึง80เลยนะก็เป็นอย่างที่ผมบอกนะครับพอมาชาร์จกับตู้แรงๆเนี่ยอุณหภูมิแบตมันสูงนะครับเขาก็เลยต้องดรอปกำลังไฟลงในช่วงท้ายๆเราใช้เวลาชาร์จมา9นาทีนะครับจาก57ขึ้นมาที่ 79% แล้วก็ถ้าเอาไปรวมกับ12นาทีเนี่ยก็จะเป็น21นาทีเกือบ 80% แล้วนะครับเดี๋ยวรอมันขึ้น 80% 9นาที20วินาทีบวกกับ12นาทีนะครับที่เราชาร์จแบตจาก12ถึง 56% ก็ตกประมาณ21ถึง22นาทีนะครับก็ใช้เวลา21ถึง22นาทีนะครับจากแบตเตอรี่12ขึ้นมาที่ 80% เดี๋ยวรอดูอีกแป๊บหนึ่งนะว่ามัน 81% เนี่ยกำลังไฟตรงนี้มันจะดรอปลงหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ชาร์จกับ Elex เนี่ยมันจะลดลงเหลือประมาณ90กิโลวัตต์นะครับกลายเป็นว่าชาร์จกับที่นี่มันไม่ดรอปกำลังไฟฮะนี่ไงดรอปละเหลือ74กิโลวัตต์เดี๋ยวน่าจะพอแค่ 82% นี้นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยตี 2:45 นาทีแล้วชาร์จจากตรงนี้ไปมันจะนานนะครับก็ให้ดูแค่
12-80% ใช้เวลาไปประมาณ 22 นาทีนะครับ ได้ดูการชาร์จเร็วของคันนี้เรียบร้อยนะครับกำลังไฟเข้าสูงสุดเนี่ยเกินสเปคเลยนะครับขึ้นไปสูงที่ 288 กิโลวัตต์ก็ยังงงอยู่นะครับว่าทำไมถึงมันหัวชาร์จมันเออร์เลอร์ตอนที่ 56% นะเลยไม่ได้กราฟการชาร์จแบบเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ตี 2:50 นาทีแล้วกว่าจะถึงบ้านนี่ก็อีก30 นาทีนะครับน่าจะได้นอนเกือบตี 4กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับขับมาระยะทาง 39 กิโลเมตรแบตเตอรี่เนี่ยจาก 82 ลดเหลือ 71% ใช้ไป 11% นะครับก็ 1% วิ่งได้ประมาณ 3.5 กิโลอันนี้ขับแบบทางด่วนเลยนะครับมาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนี่ 23.4 กิโลวัตต์/ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับจะเห็นว่าหลายช่วงนะเร่งขึ้นไปสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับดูตัวเลขจากทางนี้นะครับเนี่ยแต่ละแท่งที่ขึ้นไปนะครับเกิน40 กิโลวัตต์/นะต่อ 100 กิโลเมตรแต่พอมันเฉลี่ยกลับมานะครับก็อยู่ที่ 23.4 กิโลวัตต์/ต่อ 100 กิโลเมตรทดสอบกำลังไฟของไวเลสชาร์จเจอร์นะครับในคันนี้จะให้ไวเลสชาร์จมาถึง2อันแล้วก็เวลาที่เราวางมือถือลงเพื่อชาร์จแบตนะครับตรงเนี้ยจะมีลมเป่าออกมาทันทีสำหรับเครื่องทดสอบของผมเนี่ยมันทดสอบได้สูงสุดแค่15 วัตต์อันนี้ทดสอบ15 วัตต์ก็ผ่านนะครับจริงๆแล้วเขาน่าจะจ่ายกำลังไฟได้มากกว่านี้แต่ว่าเครื่องผมมันทดสอบได้เท่านี้แล้วก็สำหรับมือถือทั่วๆไปนะครับก็จะรับไวเลสชาร์จได้อยู่ประมาณ15 วัตต์นะยกเว้นพวกโทรศัพท์รุ่นที่ทำไวเลสชาร์จมาพิเศษที่เขาจะรับได้สูงสุดถึง50 วัตต์แล้วก็อันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับเวลาที่เราวางมือถือเนี่ยเราต้องวางให้มันตำแหน่งกลางๆหน่อยนะเพราะว่าถ้ามือถือเรามันขยับเนี่ยสังเกตที่ตัวเลข15 วัตต์นะครับถ้ามือถือมันไม่ค่อยกลางเนี่ยแรงไฟมันจะลดต่ำลงนะครับเท่าที่ใช้งานคันนี้ก็ถือว่าชาร์จได้โอเคนะครับเขาทำบล็อกกันตรงนี้มาดีแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็ช่วยให้มือถือไม่ค่อยขยับไปไหนเวลาที่เราวางมือถือเพื่อชาร์จแบตเนี่ยตรงเนี้ยจะมีลมเป่าออกมาทันทีเลยนะครับเวลาที่เรายกมือถือออกลมตรงนี้ก็จะปิดไปแล้วก็ตัว USB-C ด้านหน้าเนี่ยจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง60 วัตต์นะครับอันนี้ก็ชาร์จพวกโน้ตบุ๊กได้เลยแต่ในส่วนของด้านหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำไมเครื่องเช็คผมมันตรวจสอบไม่ได้นะครับแต่เท่าที่ใช้งานมาเนี่ยก็ถือว่าชาร์จได้เร็วอยู่นะครับนอกจากจะมีช่อง USB-A ให้ที่ตรงนี้ด้านบนตรงนี้ก็จะมีช่อง USB-A เหมือนกันนะครับเผื่อว่าเราจะติดอุปกรณ์อะไรหรือว่ากล้องไว้ที่ตรงกระจกตรงนี้ก็เอาไฟตรงเนี้ยมาจ่ายได้เลยจริงๆแล้วช่องเนี้ยจะมียางไว้สำหรับปิดนะครับก็คือตรงนี้ดูที่ใต้กระโปรงหน้ารถนะครับเปิดมาเนี่ยเราจะเห็นชุดวาล์วพวกนี้เลยนะที่ต่อมาจากคอมแอร์ด้านล่างนะครับแล้วก็มี
heat exchange อยู่ตรงนั้นที่เอาไว้แลกเปลี่ยนพวกการระบายความร้อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เห็นอยู่เป็นแผงระบายความร้อนเหมือนกันดูค่อนข้างโล่งดีนะครับหากว่าต้องมาเปิดซ่อมหรือเซอร์วิสเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็มองลงไปเห็นคอมแอร์อยู่ตรงนั้นโล่งๆเลยจะเห็นว่ามันจะมีไฟไฮโวลต์นะครับสีส้มๆเนี่ยมาจ่ายให้กับคอมแอร์ตรงนี้ก็เป็นที่เติมน้ำล้างกระจกนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่12โวลต์อยู่ตรงนี้12โวลต์45แอมป์อเวอร์นะครับตรงนี้เป็นกล่องฟิลนะครับถ่ายให้ดูอุณหภูมิที่เบาะนะครับตอนนี้เปิดเป็นเบาะลมเย็นไว้จะเห็นว่าส่วนที่เป็นสีฟ้าๆน้ำเงินเนี่ยจะเย็นขึ้นนะครับเนี่ยอุณหภูมิประมาณ19-20องศาแต่ตรงที่ลมไม่ได้เป่าขึ้นมาก็จะอยู่20กว่านะครับส่วนตรงพนักพิงสำหรับคันนี้ไม่ได้มีลมเป่าออกมาแล้วก็ดูในฝั่งของคนขับก็เหมือนกันนะครับลมเย็นเป่าขึ้นมาได้เยอะเลยส่วนพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีอุ่นพวงมาลัยนะครับอันนี้ผมก็เปิดไว้ให้ดูนะอุณหภูมิ40-50องศาเท่าที่ใช้งานดูเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับแอร์คันนี้มันเย็นมากช่วงที่ขับไปเชียงใหม่ผมก็มีช่วงที่เปิดให้อุ่นพวงมาลัยนะครับเพราะว่าชอบให้แอร์มันเป่ามือแต่ทีนี้พอเป่านานๆกลายเป็นเย็นเกินแล้วก็เปิดให้พวงมาลัยอุ่นได้ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูที่เบาะด้านหลังในส่วนของเบาะหลังเนี่ยจะมีเฉพาะอุ่นเบาะนะครับข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นฮีเตอร์เราเห็นเป็นเส้นๆเลยนะครับอุณหภูมิ30กว่าองศาทั้งซ้ายและขวานะครับสังเกตดูที่พื้นนะครับตอนเนี้ยเปิดให้เป่าลมเย็นออกมาจากด้านล่างด้วยให้มาเป่าที่เท้าผู้โดยสารด้านหลังมันก็จะเป็นเห็นเป็นสีฟ้าๆตรงเนี้ยเป็นอุณหภูมิเย็นที่แอร์เป่าออกมานะครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแล้วก็ถ้าเราถ่ายดูบริเวณแอร์เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นลมแอร์เย็นๆออกมานะครับทีนี้กลับมาดูที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็เหมือนกันอันนี้ผมก็เปิดให้แอร์เนี่ยเป่าลงมาที่เท้าก็จะเห็นเป็นบริเวณที่มันเย็นๆเลยนะครับคันเนี้ยแอร์เย็นดีมากๆเลยนะครับ I'm doing just fine out in the islands where the time goes a little more my pace. I've been floating coast to coast, Bahamas to Puerto Rico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. Just riding waves cause I know no matter where the tide goes.จากที่ได้ใช้คันนี้มา 2-3 วันนะครับ2วันเนี่ยคือขับกรุงเทพ
ดอยอ่างขางแล้วก็กลับมากรุงเทพนะครับคือค่อนข้างประทับใจเลยนะคันนี้เป็นรถที่ประหยัดพลังงานแล้วก็ชาร์จได้ไวและเป็นแบบ800โวลต์อีกต่างหากในไทยเนี่ยเราแวะพวก EV Station ก็ยังรับกำลังไฟได้110กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ลองชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์ของ Elex ให้ดูเนี่ยสามารถชาร์จได้กำลังไฟนิ่งๆเลยนะแทบจะเต็มสเปคตู้ระหว่างที่ใช้งานคันนี้ผมแทบจะไม่กังวลเรื่องระยะทางที่วิ่งเลยนะครับใน1ชาร์จเนี่ย 100% เนี่ยคันนี้สามารถวิ่งได้ถึง500กิโลเมตรแน่ๆนะครับถ้าเราขับไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ขนาดผมบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมนะครับยังแบบขาไปถ้าเราไม่แวะชาร์จที่ต่างนะขับจากกรุงเทพไปเถิน500กิโลเมตรได้เลยนะครับแล้วก็วันที่ไปดอยอ่างขางผมก็ไม่คาดว่ามันจะสามารถวิ่งได้เยอะขนาดนั้นนะเชียงใหม่ดอยอ่างขางแล้วก็ไปลำปางที่ศพปราบเนี่ย462กิโลเมตรยังเหลือแบตตั้ง 19% นะครับคือค่อนข้างประทับใจเลยนอกจากนั้นพวกเครื่องเสียงที่ให้มาเสียงก็เพราะดีนะครับเบสนี่แบบกระหึ่มใช้ได้เลยแต่ถ้าเทียบกับโมเดล3 Highland เนี่ยอาจจะยังสู้ไม่ได้นิดนึงนะครับยังต่างกันอยู่แต่โดยรวมเนี่ยฟังเพลงเพราะดีนะครับเบาะเนี่ยนั่งสบายเลยนะคือถ้าเป็นพวกเบาะที่สามารถปรับดันหลังได้เนี่ยจะไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องขับทางไกลแล้วปวดหลังนะครับก็เบาะทำมาได้ดีนะจะมีแค่เวลาที่เราขับพวกทางโค้งเยอะๆนะครับเบาะเขาค่อนข้างแบบเรียบไปหน่อยมันก็ไม่ได้ซัพพอร์ตตัวเราไว้เวลาที่เข้าโค้งเยอะๆนะครับแต่สิ่งที่ให้มาในเบาะเนี่ยเช่นเป่าลมเย็นนะก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับขับทางไกลเนี่ยนั่งสบายแอร์ในรถเองเนี่ยก็เย็นมากๆด้วยเย็นจนหนาวเลยนะครับแล้วก็แผนที่ที่ให้มากับรถเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่นะครับเขาสามารถบอกปริมาณแบตที่ไปถึงปลายทางได้ในรถ EV เนี่ยถ้ามีบอกอย่างเงี้ยทำให้เราขับได้ค่อนข้างมั่นใจขึ้นด้วยนะครับเรากดนำทางไปถึงปลายทางคอยดูระยะทางตรงในแผนที่นี้ก็ได้มันจะคำนวณแบบเรียลไทม์ถ้าเราขับเร็วเกินมันอาจจะไปไม่ถึงเราก็พอจะดูตัวเลขจากแผนที่ได้นะครับนอกจากนั้นเขายังสามารถหาจุดชาร์จระหว่างทางให้เราได้ด้วยก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะส่วนพวก Apple CarPlay ที่ผมได้ลองใช้เป็นแบบไร้สายนะครับก็ยังไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรนะครับทั้งกดให้มันนำทางแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยเนี่ยใช้งานได้ยาวๆเลยจะมีในช่วงที่เราจอดรถแล้วลงจากรถเนี่ยกลับขึ้นมาต้องคอยกด Connect ใหม่นะครับส่วนเรื่องช่วยจอดอัตโนมัติต่างๆเนี่ยคันนี้ก็ทำได้ดีนะครับผมอาจจะไม่ทันได้รีวิวให้ดูนะครับแต่เท่าที่ลองใช้งานเนี่ยทำงานได้ดีมากๆรวมถึงเราสามารถสั่งการจากในแอปพลิเคชันเนี่ยให้รถเดินหน้าถอยหลังหรือกดให้จอดให้เราได้ด้วยอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ให้มาเช่นระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติเนี่ยอันนี้ก็โอเคเลยขับทางไกลเนี่ยช่วยให้ขับได้ง่ายขึ้นมีแค่ในส่วนเวลาเราใช้ Adaptive Cruise Control นี่แหละที่เวลาเข้าโค้งอาจจะแบบไม่ค่อยสมูทตรงนี้ถ้าเขาสามารถปรับแก้ให้ดีขึ้นได้เนี่ยก็จะดีเลยนะครับในส่วนของการขึ้นเขาก็ทำได้ดีเลยนะครับบรรทุกน้ำหนักมาขนาดนี้เอาไปขึ้นเขาได้สบายๆเลยนะก็อาจจะมีแค่เวลาเราหยุดตามเนินชันเนี่ยมันจะต้องเหยียบลึกๆช่วงออกตัวแค่นั้นแหละที่เหลือพุ่งอย่างเดียวครับแล้วก็ลงเขาก็อย่างที่เห็นนะครับอุณหภูมิจานเบรกนี่เพิ่มขึ้นน้อยมากก็หายห่วงได้เลยนะครับในเรื่องสมรรถนะเนี่ยสำหรับใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับนอกจากไปทดลองขับที่โชว์รูมเนี่ยแอป EV เขามีให้เช่าด้วยนะครับรุ่น Long Range เลยเราอาจจะลองเช่ามาใช้งานดูก่อนว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะหรือเป็นตามที่ผมบอกหรือเปล่าถ้าสนใจก็เปิดดูในแอป EV ได้นะครับมีเช่า1วัน3วันอาทิตย์นึงหรือเป็นเดือนเลยก็ได้สำหรับคลิปนี้อาจจะมีหลายส่วนที่ผมรีวิวให้ดูไม่ทันนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเพราะว่าใช้เวลาไปกับการขับทางไกลเป็นส่วนใหญ่หมดไปหลายชั่วโมงเลยนะครับอย่างน้อยก็ได้รีวิวให้ดูในส่วนของหลักๆเช่นการเดินทางไกลการชาร์จระหว่างทางการขึ้นเขานะครับได้เห็นสมรรถนะต่างๆของตัวรถขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับขอบคุณครับ